Geely EX5 ให้ระบบเบี่ยงห่างรถใหญ่มาด้วยนะครับด้านหน้าซ้ายมือมีรถใหญ่อยู่นะครับสังเกตบนหน้าจอสักพักจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับในรถใหญ่ทางด้านซ้ายมือและระบบเบี่ยงห่างกำลังทำงานนะครับจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรชี้ออกไปทางด้านขวาสีฟ้าๆนะครับบน Head Up Display ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูที่ Head Up Display ข้างหน้าเราก็จะมีรถใหญ่อยู่ซ้ายมือนะครับพอขึ้นเป็นรูปสีเหลืองที่รถคันใหญ่นะครับก็จะมีลูกศรชี้ออกไปทางด้านขวาบน Head Up Display เหมือนกันนะครับ Head Up Display คันนี้เนี่ยโชว์ข้อมูลได้ครบทุกอย่างเลยนะครับระบบไฟสูงออโต้เปิดติดขึ้นมานะครับถ้าเป็นช่วงถนนมืดแบบนี้เนี่ยไฟสูงทำงานไวมากเลยนะครับและถ้ามีรถสวนมาหรือเจอรถอยู่ด้านหน้าไฟสูงก็ดับได้เร็วนะครับอุ้ยแรงยังดีอยู่ยันเนินสุดท้ายเลยนะครับสุดยอดมากลองดูตรงนี้นะครับเข้าโค้งแบบใกล้ๆแล้วผมจะเร่งความเร็วที่เนินนี้นะโอ้ยเสียงล้อฟรีโอ้โห90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสุดมากกำลังยังเหลืออยู่เลยนะขนาดว่าเมื่อคืนที่แบตเหลือน้อยๆเนี่ยผมลองเร่งความเร็วอัตราเร่งยังดีอยู่เลยนะครับคันนี้นี่ใช้ได้เลยแบต 42% กำลังมอเตอร์ยังดีอยู่เลยนะครับสวัสดีครับผมก๊อฟ CG Go วันนี้อยู่กับ Geely EX5 รุ่น Max นะครับหลายคนนะขอผมมาบอกให้นำรุ่นนี้มารีวิวนะครับวันนี้เนี่ยจะพาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เดี๋ยวเรามีไปทดสอบขึ้นดอยอ่างขางด้วยนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักไป240กิโลกรัมนะครับพลาดไม่ได้กับน้ำหนักที่จะต้องบรรทุกไปด้วยสำหรับช่อง CG Go นะครับวันนี้เนี่ยเชงไม่ได้เดินทางด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด12ถุงนะครับเป็น240กิโลกรัมจำลองให้น้ำหนักใกล้เคียงผู้โดยสารเต็มคันนะครับแล้วก็ดูเรื่องการใช้พลังงานระหว่างเดินทางระยะทางที่ขับได้รถคันนี้เนี่ยสเปคเขาเคลม490กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแบตเตอรี่ขนาด 60.22 กิโลวัตต์อเวอร์เดี๋ยวเราดูเรื่องการเดินทางไกลแล้วก็การชาร์จระหว่างทางนะครับ DC เนี่ยเคลมมาที่100กิโลวัตต์แล้วก็ AC เคลมมา11กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วเลยนะครับสำหรับการชาร์จ AC 11กิโลวัตต์กับรถที่มีแบตเตอรี่แค่60กิโลวัตต์อเวอร์นะครับนอกจากนั้นยังสามารถปล่อยกระแสไฟ V2L ได้ถึง 3.3 กิโลวัตต์เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่เก็บของด้านหลังนะคันนี้สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับมาดูที่ด้านท้ายนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นปูนอยู่แค่2ถุงนะครับเพราะว่าสามารถเก็บไว้ข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูที่ตรงนี้นี่นะครับอีก4ถุงอยู่ด้านล่างสามารถวางไว้ที่สเต็ปตรงนี้ได้ด้วยนะครับ2ถุงพอดีเลยนะแล้วก็อยู่ด้านใต้นี้อีก2ถุงนะครับแล้วยังสามารถเก็บกระเป๋าเคบินไซส์ไว้ได้อีกด้วยนะครับที่เก็บของด้านท้ายคันนี้นี่ใหญ่มากเลยแล้วก็ลึกด้วยนะครับลงไปถึงด้านล่างตรงนี้เลยนะถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือพื้นของที่เก็บของบริเวณเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัวแผ่นไม้ตรงนี้มันสามารถปรับสเต็ปลง1ขั้นได้นะครับเอามาวางที่ตำแหน่งตรงนี้ทำให้เราสามารถเก็บของที่ด้านบนเนี่ยวางของได้สูงขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับของที่บรรทุกมาแล้วก็มีที่เก็บของด้านข้างนี้อีกนิดนึงนะครับส่วนทางด้านซ้ายก็จะมีไฟนะครับไฟส่องบริเวณที่เก็บของแล้วก็ลำโพงที่อยู่ด้านซ้ายที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเก็บของเนี่ยคันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังตำแหน่งช่องชาร์จคันนี้จะอยู่ด้านหน้าทางขวามือนะครับผมเสียบชาร์จกับ Keyline 7 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จไม่นานเลยนะครับเพราะว่าแบตเนี่ยใส่แค่60กิโลวัตต์อเวอร์ส่วนใครสามารถติดตั้งเครื่องชาร์จ11กิโลวัตต์ได้ก็ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกเลยนะครับคันนี้เนี่ยรับได้สูงสุดถึง11กิโลวัตต์เลยและช่องชาร์จอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับจุดสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือตำแหน่งในการปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับอยู่บริเวณตรงนี้จะเห็นสลิงเส้นตรงนี้นะครับเอาไว้ดึงปลดล็อกเผื่อว่ามีปัญหาไม่สามารถถอดหัวชาร์จออกมาได้นะครับดึงสลิงเส้นเมื่อกี้มันจะดึงสลักที่ล็อกหัวชาร์จออกทำให้เราสามารถปลดล็อกหัวชาร์จได้นะครับแล้วก็เริ่มจากตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นโคมไฟก็จะมีตำแหน่งสำหรับปรับแก้นะครับมุมก้มเงยแล้วก็หันซ้ายขวานะครับสามารถเอาหกเหลี่ยมมาปรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยที่ตำแหน่งตรงนี้เป็นน้ำล้างกระจกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านซ้ายก่อนจะเห็นสายไฟสีส้มๆวิ่งเข้ามานะครับเป็นสายไฟแรงดันสูงวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับมีไปออนบอร์ดชาร์จเจอร์แล้วก็มีวิ่งผ่านบริเวณตรงนี้นะครับ
เป็นทั้งอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ตำแหน่งใต้ตรงนี้เลยด้านใต้ถัดลงไปเนี่ยจะเป็นมอเตอร์นะครับอยู่ด้านล่างข้างบนตรงนี้เป็นน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่เป็นกระปุกสี่เหลี่ยมแถวๆนี้เนี่ยเป็น Heat Exchange นะครับเอาไว้แลกเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นนะครับที่วิ่งลงไประบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์กลับขึ้นมาเป็นน้ำที่อุ่นๆนะครับก็แลกเปลี่ยนได้เป็นน้ำเย็นกลับลงไประบายความร้อนให้กับมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงพวกอุปกรณ์ออนบอร์ดชาร์จเจอร์ด้านขวาที่ตำแหน่งตรงนั้นเป็นคอมแอร์นะครับที่อยู่ที่ตำแหน่งด้านล่างขวาตำแหน่งนั้นถัดมาทางด้านขวามือตรงนี้เป็นกล่องฟิลนะครับและคันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขามีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปที่เป็นครีมตัดเอาไว้สำหรับตัดไฟนะครับหากมีเหตุฉุกเฉินนะครับให้มาตัดที่ตำแหน่งตรงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์บอกไว้เลยนะครับด้านในตรงนั้นจะเห็นเป็นสายสีส้มๆวิ่งลงไปด้านล่างก็คือสายไฟ DC นะครับวิ่งลงไปชาร์จให้ยังแบตเตอรี่นะครับด้านขวามือที่เป็นโคมไฟตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งในการปรับโคมไฟเหมือนกันนะครับทั้งซ้ายและขวาสำหรับคันนี้เนี่ยไม่มีโชคมาให้นะครับจะเป็นไม้ค้ำตัวนี้ที่เราจะต้องเอาค้ำไว้นะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรายกออกมันจะมีสลักล็อกอยู่นิดนึงนะครับต้องดึงออกแรงๆหน่อยเขาจะมีกันไว้ให้ด้วยนะครับจอด้านหน้าคนขับจะมีบอกข้อมูลระหว่างชาร์จนะครับมีกำลังไฟแรงดันกระแสไฟแล้วก็ที่จอกลางนะครับที่จอกลางเนี่ยกราฟิกก็สวยเลยนะครับระหว่างที่กำลังชาร์จแบตมีกำลังไฟแรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟบอกไว้เหมือนกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยแบตใกล้เต็มแล้วระยะทางที่โชว์ก็คือ489กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับถ้าเต็มร้อยก็จะขึ้นเป็น490กิโลเมตรนะครับดูที่แผนที่ที่ให้มากับรถนะครับพอเข้ามาในแผนที่เนี่ยสัญลักษณ์รูปตรงนี้นะครับที่เป็นไฟฟ้าถ้าเรากดแล้วจะมีรัศมีเป็นสีเขียวๆบอกนะครับว่ารถเนี่ยสามารถวิ่งได้ไปถึงบริเวณไหนบ้างคราวนี้เดี๋ยวลองกดนำทางให้ดูนะครับไปที่กำแพงเพชรกดนำทางนะครับเขามีบอกด้วยนะครับว่าไปถึงปลายทางแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้น่าจะเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับอาจจะต้องใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีรูปตรงนี้บอกด้วยนะครับเป็นจำนวนไฟแดงที่เราจะต้องขับผ่านนะครับก็มีบอกว่าไปเส้นทางไหนจะเจอไฟแดงเยอะเส้นที่มีไฟแดงเยอะเนี่ยก็จะใช้เวลานานกว่านะครับพอเรากดนำทางแล้วเนี่ยเขาจะไม่แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับจริงๆเนี่ยควรจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โชว์บอกอยู่ตลอดนะครับเราจะได้ประมาณการได้ถูกขับไปใช้ความเร็วสูงขึ้นแบตเตอรี่เหลือน้อยลงก็น่าจะคำนวณบอกตรงนี้ไว้เลยเขาบอกแค่ตอนที่เรากดเซิร์ชหาเฉยๆนะครับพอกดนำทางแล้วเนี่ยไม่ขึ้นบอกบนหน้าจอแผนที่และในแผนที่เราจะเห็นว่ามีเส้นสีแดงๆตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นการชี้ไปหาปลายทางเรานะครับสมมุติว่าขับแล้วเนี่ยแผนที่มันยังไม่โชว์อย่างน้อยเนี่ยมีตัวบอกทิศทางนะครับว่าปลายทางเราอยู่บริเวณไหนแล้วก็จะมีตัว N เนี่ยบอกถึงทิศเหนือนะครับก็จะอยู่ทางด้านทิศเหนือที่ชี้ขึ้นไปเสียดายว่าเขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เวลาที่เรากดนำทางแล้วนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยควรจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ตรงนี้มันจะทำให้ระหว่างที่ขับเนี่ยเราประเมินได้ถูกนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอ490กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแล้วก็เขามีสรุปเวลาในการชาร์จบอกบนหน้าจอด้วยรวมถึงปริมาณไฟนะครับ 1.4 กิโลวัตต์อเวอร์ก็คือ 1.4 หน่วยนั่นเองตรงนี้ก็ดีเลยนะครับมีการสรุประยะเวลารวมถึงปริมาณไฟที่ชาร์จเข้ามาในแบตเตอรี่นะครับเวอร์ชั่นที่นำมาทดสอบตอนนี้ก็คือตามตรงนี้เลยนะครับกดดูที่ตรงนี้ 1.1.4 นะครับคือในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยเวลาที่มาขับรถนะครับจะต้องคอยปิดตัวระบบตรงนี้การแจ้งเตือนอัจฉริยะนะครับคือเป็นการเตือนจำกัดความเร็วขับในเมืองเนี่ยก็จะเตือนอยู่ตลอดเลยนะครับ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะต้องเลือกเป็นปิดที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับคันนี้มี Head Up Display ให้มาด้วยนะครับขณะที่กดนำทางเนี่ยด้านซ้ายมือบน Head Up Display ก็จะมีบอกเราด้วยนะครับว่าให้ไปอีกกี่กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนแผนที่เนี่ยถ้าเรากดนำทางไว้เวลาใกล้ผ่านแยกนะครับเขาจะมีรูปขึ้นมาบอกให้เราเข้าเลนได้ถูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองใช้งานระบบช่วยขับนะครับบนทางด่วนตรงนี้วิธีใช้งานนะครับกดปุ่มโอเคด้านซ้ายมือของพวงมาลัยได้เลยนะครับตอนนี้มันโค้งอยู่ด้วยนะผมลองกดเปิดดู
ระบบเลนเซนเตอร์ลิงทำงานได้เลยนะครับถึงแม้จะอยู่ในช่วงโค้งลองให้รถเข้าโค้งให้ดูนะครับกดปุ่มชี้ขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มความเร็วทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามคันหน้าไปได้นะครับซ้ายขวาเอาไว้ปรับระยะห่างจากคันหน้านะครับผมเซตให้เป็นระดับ1แล้วนะเขาเว้นระยะไว้ไกลอยู่นะครับตอนนี้ผมจับพวงมาลัยอยู่นะแต่เขาเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับเราอาจจะต้องหักพวงมาลัยนิดนึงบน Head Up Display เนี่ยมีข้อมูลบอกไว้แทบจะหมดเลยนะครับรวมถึงระบบช่วยขับที่ใช้งานอยู่ตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยที่มีคำเตือนขึ้นมาให้ควบคุมรถนะครับก็คือจับพวงมาลัยก็ขึ้นอยู่บน Head Up Display ด้วยนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและให้ดูที่ Head Up Display นะครับข้อมูลที่ผมบอกนะมีแทบทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวก็ขึ้นโชว์อยู่บน Head Up Display นะครับและถ้ามีคำเตือนขึ้นมาจะโชว์ทางด้านขวามือนะครับผมจะลองปล่อยมือจากพวงมาลัยให้ดูเดี๋ยวจะมีข้อความเตือนขึ้นมาทางด้านขวามือนะครับก็จะมีบอกว่ากรุณาหมุนพวงมาลัยเบาๆขึ้นมาทางด้านขวามือนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% นะครับขับมาได้ระยะทาง34กิโลเมตรเท่ากับว่าแบตเตอรี่ 10% แรก 1% ขับได้ประมาณ 3.4 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ก็ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับข้างหน้าเดี๋ยวจะเป็นปั๊มปตท.บางปะอินเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับขับมาได้ระยะทาง63กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% นะครับจุดนี้นี่เริ่มมีรถมาชาร์จเยอะแล้วนะครับหัวชาร์จเดิม2หัวชาร์จใหม่6ทั้งหมดจุดนี้มี8หัวชาร์จนะครับดูกล้องเวลาที่เราถอยจอดนะครับกล้องก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับไม่ถึงกับชัดมากนะยังดูเป็นเหมือนภาพถูกขยายนะครับแต่ถ้าเป็นมุมท็อปวิวเนี่ยเป็นภาพจากกล้องหลายตัวมารวมกันก็จะดูชัดกว่ากล้องตัวเดียวที่นำมาขยายนะครับด้านขวานี้นะครับถ้าเรากดไปตำแหน่งตรงนี้สามารถเลือกดูได้นะครับถ้ากดนี่ก็คือจะเห็นล้อคู่หน้าแล้วก็ถ้ากดตำแหน่งนี้ก็จะเห็นไปทางล้อคู่หลังนะครับกดดูกล้องด้านหลังกดดูกล้องด้านหน้านะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% นะครับระยะทางทั้งหมด64กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตัวเลขการใช้พลังงานก็ดูจะน้อยดีนะครับทีนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะช่วงที่ทดสอบการใช้พลังงานเราจะใช้วิธีไหนดีนะครับถ้าผมรีเซ็ตข้อมูลตรงนี้ผมจะไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่นะครับส่วนทริปด้านบนเนี่ยมันจะมีแค่ระยะทางแต่จะไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับสามารถเซตได้ว่าจะให้รีเซ็ตเมื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าจอดรถนะครับอาจจะต้องใช้วิธีจับระยะทางนะครับขับความเร็ว80แล้วก็ดูว่าแบตเตอรี่ลด 1% เนี่ยวิ่งได้กี่กิโลเมตรแทนไปก่อนนะครับถ้ารีเซ็ตตรงนี้ไปก็อาจจะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆแต่จะไม่มีค่าเฉลี่ยการวิ่งรวมจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับผมจะกดให้ดูที่ตรงนี้ก่อนเวลาที่เรากลับมาขับรถใหม่นะครับค่าการรีเจนที่ผมเซตไว้เป็นต่ำเนี่ยมันจะมาอยู่ที่กลางแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับการแจ้งเตือนอัจฉริยะต้องใส่เกียร์ดีก่อนนะครับเราก็ต้องปิดแจ้งเตือนจำกัดความเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยยังต้องคอยปิดแล้วก็ตั้งค่าอยู่ตลอดนะครับสำหรับการกลับมาขับใหม่แต่ว่าตรงนี้นะครับเบาะลมเย็นอันนี้เนี่ยสามารถจำค่าได้นะครับไม่ต้องกลับมาเปิดใหม่อันนี้ดีเลยก็มีเรื่องระบบเตือนสปีดลิมิตเนี่ยนะครับที่ต้องคอยปิดรวมถึงค่าการรีเจนนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นค่ากลางเนี่ยก็จะต้องมาเลือกที่เราต้องการใช้นะครับเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับอันนี้เนี่ยสะดวกดีผมชินกับเกียร์แบบคอพวงมาลัยนะครับมันใช้งานได้คล่องดีสำหรับกล้องนะครับที่ความเร็วต่ำเนี่ยเวลาเปิดไฟเลี้ยวเขาจะโชว์เป็นมุมด้านบนนะครับเราจะต้องกดเข้าไปที่รูปกล้องตรงนี้อีกทีตรงขยายนะครับถึงจะเห็นมุมแบบนี้ตอนนี้เราขับมาได้70กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 82% นะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยจะดูได้ก็คือหน้าจอกลางอย่างเดียวนะครับจอด้านหน้าคนขับเนี่ย
จะบอกเฉพาะระยะทางที่เหลือนะครับแล้วผมกำลังคิดอยู่นะครับอาจจะยอมรีเซ็ตค่าตรงนี้ก็ได้เพื่อทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆนะครับแล้วก็คันนี้เวลาที่เราชาร์จแบตเนี่ยเขาจะมีสรุปบอกด้วยว่าชาร์จไฟเข้ามาที่รถทั้งหมดกี่กิโลวัตต์อเวอร์นะครับอาจจะต้องเก็บข้อมูลที่ตรงนี้เวลาเราชาร์จแล้วก็ไปรวมกับการชาร์จครั้งสุดท้ายที่ชาร์จกลับขึ้นไป 100% นะครับค่อยหาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมทั้งทริปเมื่อขับไปถึงเชียงใหม่แล้วนะครับวันนี้ยังคงรถเยอะนะครับวันเสาร์ที่25ตุลาคมเมื่อวันพฤหัสนะครับก็เป็นวันหยุดพอดีใครที่ลาวันศุกร์นะครับก็จะเป็นการหยุดยาว4วันตอนแรกคิดว่าวันนี้เนี่ยคนน่าจะเดินทางออกจากกรุงเทพน้อยแล้วนะครับก็ยังคงเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะตอนนี้ก็4:30แล้วนะครับระหว่างที่ทดสอบการใช้พลังงานนะครับผมถ่ายให้ดู Blind Spot บนหน้าจอจะเป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็จะมีรูปรถจำลองเมื่อขับผ่านด้านหน้าไปนะครับเพราะว่ากล้อง ADAS มีเฉพาะด้านหน้าแล้วก็ดูบน Head Up Display นะครับเวลาที่มีรถผ่านมาช่วง Blind Spot นะครับก็จะมีสีเหลืองๆเหมือนกันส่วนรูปจำลองรถด้านหน้าบน Head Up Display เนี่ยมันเหมือนฟิกตำแหน่งไว้นะครับถ้ามีรถอยู่ด้านหน้าก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้มี Head Up Display ติดทั้งซ้ายและขวานะครับกลับมาดูที่ตำแหน่งตรงนี้จะเห็นว่ารูปรถบนหน้าจอคนขับเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้นะครับแต่ถ้าเป็น Head Up Display มันจะติดขึ้นมาเป็นตำแหน่งฟิกขึ้นมาเลยนะครับมาถึงชัยนาทแล้วนะครับและได้ทำการขับทดสอบการใช้พลังงานดูเรียบร้อยแล้วที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 9.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับถ้าเป็นความเร็ว80เนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทาง580กิโลเมตรเลยถ้าขับจนแบตหมดนะครับ 1% ก็จะวิ่งได้ประมาณ 5.5 ถึง 5.8 กิโลเมตรนะครับและที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วนี้จะขับได้ประมาณ420กิโลเมตรจนแบตเตอรี่หมดแบต 1% ก็จะวิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรและที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ16.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ความเร็วนี้จะวิ่งได้ประมาณ340กิโลเมตรแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรกว่าๆนะครับ Geely EX5 ให้ระบบเบี่ยงห่างรถใหญ่มาด้วยนะครับด้านหน้าซ้ายมือมีรถใหญ่อยู่นะครับสังเกตบนหน้าจอสักพักจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับในรถใหญ่ทางด้านซ้ายมือและระบบเบี่ยงห่างกำลังทำงานนะครับจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรชี้ออกไปทางด้านขวาสีฟ้าๆนะครับบน Head Up Display ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูที่ Head Up Display ข้างหน้าเราก็จะมีรถใหญ่อยู่ซ้ายมือนะครับพอขึ้นเป็นรูปสีเหลืองที่รถคันใหญ่นะครับก็จะมีลูกศรชี้ออกไปทางด้านขวาบน Head Up Display เหมือนกันนะครับ Head Up Display คันนี้เนี่ยโชว์ข้อมูลได้ครบทุกอย่างเลยนะครับทีนี้ผมจะลองไปอยู่เลนซ้ายนะครับข้างหน้าเราเป็นรถกระบะตู้ทึบพอดีบางทีเขาก็จะเห็นเป็นรถใหญ่นะครับตรงนี้ก็ทำการเบี่ยงไปทางด้านซ้ายให้แทนนะครับเบี่ยงได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับตรงจุดนี้ติดไฟแดงพอดีนะครับผมกดจับเวลาเพื่อดู Stop and Go นะครับผมกดใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control เข้ามาบริเวณไฟแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Stop and Go เนี่ยสามารถทำงานได้นานขนาดไหนนะครับเช่นรถจอดไปแล้ว1นาทีเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ออกไปข้างหน้าให้เองโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งได้หรือเปล่านะครับไม่ตามนะครับประมาณ55วินาทีเนี่ยต้องแตะที่คันเร่งลงไปนะครับถึงรถจะเคลื่อนที่ออกไปข้างหน้าแล้วก็ไม่มีข้อมูลขึ้นมาบอกเราด้วยนะว่าเราต้องเหยียบคันเร่งนะครับเดี๋ยวไว้ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับวันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,090 กิโลกรัมนะครับข้างหน้านี้ติดไฟแดงพอดีนะครับแล้วผมใช้ระบบ Adaptive Cruise เข้ามาบริเวณไฟแดงจะถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับสังเกตที่ตรงนี้เดี๋ยวเวลาลดความเร็วเหลือ0นะครับหยุดนิ่งเนี่ยจะมีคำว่า Hold ขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็เวลาออกตัวเนี่ยเราจะต้องเหยียบคันเร่งถึงรถจะออกไปได้นะครับ
นี่นะครับพอรถหยุดอยู่กับที่ได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำว่าโฮขึ้นมาผมคิดว่าถ้าเป็นการหยุดแป๊บเดียวไม่เกินสัก 2-3 วินาทีแล้วรถเคลื่อนที่ต่อเนี่ยน่าจะตามคันหน้าไปได้แต่ถ้าหยุดระดับ5 วินาทีขึ้นไปแล้วมีคำว่าโฮขึ้นนะครับเราจะต้องเหยียบคันเร่งเบาๆให้รถกลับมาวิ่งต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาไม่เกิน10 กิโลเมตรนะครับจะเจอปั๊มบางจากคลาววิลเลจนะครับปั๊มบางจากหนองเบนตรงนี้เนี่ยจะมีตู้ชาร์จทั้งหมด6ตู้ชาร์จเป็นของ Spark นะครับกำลังไฟรวมทั้งสถานี600 กิโลวัตต์เลยนะครับคันนี้ขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลือ 37% นะครับระยะทาง257 กิโลเมตรตอนแรกผมว่าจะไปชาร์จที่ EV Hub จังหวัดกำแพงเพชรนะครับห่างออกไปอีกประมาณ40 กว่ากิโลเมตรแต่กดดูแล้วเนี่ยวันนี้มีรถมาชาร์จอยู่เยอะนะครับเดี๋ยวผมแวะชาร์จที่จุดนี้แทนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปเช็คพอยท์ที่จุดนั้นเฉยๆนะครับว่าถ้าขับไปถึงที่นั่นแล้วแบตมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ชาร์จแต่ระยะประมาณ40 กิโลเมตรเนี่ยผมว่าขับไปอีกก็ใช้แบตสักไม่เกิน 10% นิดๆนะครับเดี๋ยวเสียบชาร์จกับตู้นี้ดูผมยังไม่ได้ทดสอบชาร์จดูตั้งแต่แบตต่ำๆเลยนะครับพอดีว่ารับรถมาแล้วเนี่ยแบตเหลือเยอะก็เลยลองชาร์จช่วง 79-80% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่80 กิโลวัตต์นะครับหลังจากนั้นก็จะลงไปเหลือประมาณ50 กว่ากิโลวัตต์เดี๋ยวลองชาร์จจากตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ 37% ดูว่าจะได้กำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่นะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้257 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 37%สำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมรีเซ็ตไปแล้วนะมันไม่สามารถดูตั้งแต่ที่เราเริ่มขับออกมาได้นะครับ89 กิโลเมตรสุดท้ายใช้ความเร็วอยู่ในช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลงมาเหลือ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่แค่82 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะและที่ผมจะชาร์จที่จุดนี้เพราะว่ากดดู EV Hub แล้วมีรถชาร์จอยู่หลายคันนะครับคันนี้เป็นแบตเตอรี่400โวลต์เผื่อว่าไปถึงแล้วมีรถชาร์จอยู่มันอาจจะต้องแชร์กำลังไฟถ้าชาร์จกับจุดนี้เนี่ยแต่ละตู้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่300แอมป์แปลว่าเรารับได้แน่ๆนะครับ100 กิโลวัตต์เพราะว่ากำลังรวมทั้งสถานีนี้เนี่ยมันคือ600 กิโลวัตต์สมมุติว่ารถมาชาร์จพร้อมกันจริงๆเนี่ยยังไงก็ได้ขั้นต่ำคันละ100 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยสามารถจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง500แอมป์ถ้ารถ400โวลต์มาชาร์จก็ได้สูงสุดถึง200 กิโลวัตต์เลยนะครับแต่ถ้าเป็น EV Hub เนี่ย180 กิโลวัตต์ก็จริงแต่ถ้าเป็นรถ400โวลต์นะครับกับสเปคตู้300แอมป์มันก็จะได้ประมาณ120 กิโลวัตต์นะครับถ้าแรงดันอยู่ประมาณ400โวลต์เริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 37% นะครับกำลังไฟขึ้นมาที่82 กิโลวัตต์เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะว่าจะได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ113 กิโลวัตต์เกินสเปคไปแล้วนะครับตอนนี้ตอน 40% กำลัดไฟยังอยู่ประมาณ110 กว่ากิโลวัตต์อยู่เลยนะครับแต่พอ 45% เนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือ80 กิโลวัตต์ละถือว่าดรอปเร็วนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจชาร์จเคอร์ฟคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับยังไม่ได้ทดสอบชาร์จตั้งแต่10ถึง 100% ดูนะครับแต่ว่าที่ 80% เนี่ยผมลองดูแล้วมันยังได้ประมาณ80 กิโลวัตต์นะครับที่จุดนี้เดี๋ยวเราลองชาร์จดูก่อนนะใช้เวลาชาร์จมา18นาทีนะครับจากแบตเตอรี่37ขึ้นมา 79% ผมพอแค่ 80% นะครับระหว่างชาร์จเนี่ยกำลังไฟขึ้นไปสูงสุดช่วงแรกนะครับประมาณ116 กิโลวัตต์ชาร์จไปสักพัก40 กว่า%มีดรอปลงมาประมาณ86 กิโลวัตต์แบบนี้นะครับแล้วก็มีดรอปลงไป66 กิโลวัตต์เสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาประมาณ90ถึง100 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาอยู่ประมาณ86 กิโลวัตต์นะครับ80% เนี่ยรับได้สูงสุด86 กิโลวัตต์เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมไปลองชาร์จมากับตู้ที่กระแสไฟมันน้อยกว่านี้เลยเข้าใจว่ารับได้แค่80 กิโลวัตต์นะครับและพอ 80% นะครับกำลังไฟมันลดเหลือแค่53 กิโลวัตต์อันนี้ก็เริ่มช้าไปหน่อยแล้วนะครับถ้าเราต้องการทำเวลาก็พอแค่นี้ก่อนแล้วก็ไปชาร์จต่อสถานีหน้านะครับชาร์จขึ้นมา 81% ใช้เวลา19นาทีนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด19นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 81% แล้วก็ค่าชาร์จทั้งหมด 223.88 บาทนะครับหน่วยไฟที่เราชาร์จมาตอนนี้ 28.35 กิโลวัตต์อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไว้คำนวณตอนสุดท้ายนะครับว่าเราชาร์จระหว่างทางเท่าไหร่แล้วก็ไปรวมกับตอนชาร์จ 100% นะครับ
ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับแค่19นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น81%ถ้าเรามาถึงไม่ค่ำแบบนี้นะครับนั่งกินข้าวเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่อาจจะเพิ่มขึ้นไปประมาณ 90% แล้วนะครับสำหรับรถที่ระยะทางเคลม NEDC ไม่เกิน600กิโลเมตรเนี่ยมันจะต้องแวะชาร์จอย่างน้อยสัก2ครั้งนะครับที่ผมบอกว่าจริงๆเนี่ยควรจะไปชาร์จสักประมาณ EV Hub กำแพงเพชรระยะทางประมาณ300กิโลเมตรแต่ที่นั่นน่ะมันจะไม่ค่อยมีร้านอาหารนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมกดดูมันมีรถจอดชาร์จอยู่นะครับคือทั้งหมด4ตู้เนี่ยมันสามารถชาร์จพร้อมกันได้ทั้งหมด8คันแต่ถ้าแต่ละตู้มีรถชาร์จแล้ว1คันแปลว่าเราไปชาร์จเนี่ยจะต้องหารกำลังไฟกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันโล่งๆเราชาร์จใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็ไม่ได้แชร์กำลังไฟเยอะด้วยเพราะว่าชาร์จอยู่คนเดียวนะครับถึงจะมีรถมาแชร์กำลังไฟเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้100กิโลวัตต์นะครับสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดชาร์จที่โอเคเลยนะครับอาจจะเร็วไปนิดนึงสำหรับการเดินทางไปเชียงใหม่นะครับแต่ว่าถ้าชาร์จสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วแบตมันขึ้นไปถึง 90% ได้เนี่ยผมว่ามันก็ขับไปถึงเถินแล้วเราก็ไปชาร์จที่เถินอีกครั้งหนึ่งนะครับพอชาร์จที่เถินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พอที่จะขับถึงเชียงใหม่ละจากเถินไปเชียงใหม่ระยะทางแค่ประมาณไม่เกิน170กิโลเมตรนะครับแต่ว่าจากนี่ไปเถินเนี่ยมันประมาณ260กิโลเมตรถือว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะครับอย่างน้อยควรมีแบตสักประมาณ 90% ถึงจะสบายใจหน่อยแบต 81% เนี่ยถือว่าเสี่ยงๆนะครับถ้าขับความเร็วแบบ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ตลอดทางนะครับมันเป็นการขับขึ้นทางภาคเหนือแล้วก็ช่วงจากตากถึงลำปางเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับก็จะกินแบตยิ่งขึ้นอันนี้เนี่ยผมคำนวณแบบประมาณเลยนะครับสมมุติว่าใช้ความเร็วอยู่110-120แล้ววิ่งได้ 1% สัก 3.5 กิโลเมตรเนี่ยมันจะต้องใช้แบตแบบเกือบจะ 80% เลยนะอาจจะไปถึงแล้วแบตเหลือสัก 5-6% นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับถ้าถึงแถวตากแล้วแบตยังเหลือน้อยไปหน่อยก็อาจจะแวะชาร์จก่อนก็ได้เสียงสปีดลิมิตเตือนนะครับที่ผมบอกว่าต้องคอยปิดทุกครั้งที่เรากลับมาขับใหม่แต่ผมยังไม่ได้ดับรถเลยนะระบบก็เปิดกลับมาทำงานแล้วนะครับเราจะปิดได้ก็ต่อเมื่อใส่เกียร์ดีแล้วนะครับสำหรับสปีดลิมิตแล้วก็มาดูที่การขับขี่การรีเจนเนี่ยยังอยู่ต่ำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสปีดลิมิตเปิดกลับมาแล้วนะก็งงเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ดับเครื่องเลยหรือว่าใส่เกียร์ P แล้วมันก็จะกลับมาเปิดสปีดลิมิตเองอันนี้ไม่ชัวร์นะครับช่วงล่างคันนี้เนี่ยด้านท้ายมันจะแบบนุ่มๆลงไปหน่อยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยบรรทุกน้ำหนักมาเยอะถ้าเจอถนนที่มันเป็นคลื่นหน่อยหรือเป็นแบบคอสะพานนะครับด้านท้ายก็จะเด้งสัก 2-3 ครั้งดูจากไฟหน้าก็น่าจะพอเห็นนะครับมาถึง EV Hub กำแพงเพชรแล้วนะครับระยะทาง304กิโลเมตรมาถึงคราวนี้รถจอดชาร์จอยู่ทั้งหมด2คันนะครับตอนนี้แบตเราเหลือ 68% จริงๆจุดนี้จะแวะชาร์จอีกนิดนึงก็ยังได้นะครับเพราะว่าที่ 80% เนี่ยแบตเตอรี่เรายังรับกำลังไฟได้ถึง86กิโลวัตต์เลยนะครับแต่ผมยังไม่ชาร์จดีกว่าเดี๋ยวเราไปถึงสักตากก่อนก็ได้นะครับค่อยประเมินว่าแบตเตอรี่ที่เราเหลือเนี่ยมันจะขับไปถึงเถินได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทำการแวะเช็คพอยต์นะครับกดดูที่แบตเตอรี่ตอนนี้ 68% นะครับถ้าเราไม่แวะชาร์จที่หนองเบนเนี่ยขับมาถึงนี่แบตเตอรี่จะเหลือ 24% นะครับก็จะเป็นจุดที่เหมาะแก่การชาร์จพอดีสำหรับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับพอแบตเตอรี่เหลือน้อยมันจะรับกำลังไฟได้สูงจากนี่ชาร์จแบตสัก 80% แล้วโอกาสที่จะขับไปเถินเนี่ยมันมีโอกาสมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราชาร์จ 80% ที่นู่นเนี่ยระยะมันห่างกันอยู่40กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับถ้าชาร์จจากหนองเบนเนี่ยอาจจะชาร์จขึ้นไปสัก 90% นะครับถ้าเราแวะกินข้าวสักครึ่งชั่วโมงอันนี้โอเคเลยนะครับแต่วันนี้ที่ชาร์จมา 81% เนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันควรจะต้องแวะไปชาร์จจุดไหนบ้างนะครับเพราะผมใช้ความเร็วแบบ110-120เป็นหลักมาเลยนะครับจากที่หนองเบนผมลองกดจับระยะดูนะครับช่วงที่แบตเหลืออยู่ 78% จนเหลือ 68% นะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ 3.5 ถึง 3.6 กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นช่วงความเร็ว110-120เป็นหลักแบบนี้แล้วก็ขึ้นเหนือนะครับ
บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมเหมือนนั่งกันมาเต็มคันนะครับแวะเช็คระยะเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับช่วงนี้เนี่ยหน้าปั๊มมันมีหลุมอยู่นะครับถ้าขับตอนกลางคืนต้องระวังสักหน่อยนะมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด3โหมดนะครับโหมดประหยัดนุ่มสบายแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราลองในโหมดประหยัดกันดูนะครับพอกดโหมดประหยัดเนี่ยรู้สึกว่ารถเนี่ยมีอาการตื้อๆขึ้นนิดนึงทันทีเลยนะครับทั้งที่ผมยังไม่ได้ยกเท้าออกจากคันเร่งตอนนี้ความเร็วประมาณ80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกดคันเร่งลงไปถ้ากดสุดนี้มันก็พอจะพุ่งอยู่นะครับแต่ว่าการตอบสนองเนี่ยมันจะช้าหน่อยนะลองเป็นโหมดนุ่มสบายนะครับความเร็วใกล้เคียงเดิม90นะครับโหมดนุ่มสบายเนี่ยช่วงที่กดคันเร่งลงไปเร็วๆนะครับก็จะมีอาการดีเลย์นิดนึงแต่ถ้าเราเหยียบสุดมันก็จะพุ่งออกไปเหมือนกันนะครับถ้าเราเหยียบคันเร่งสุดลงไปเลยนะครับคราวนี้ลองโหมดสปอร์ตนะครับกราฟิกหน้าจอเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงๆแล้วก็พุ่งเข้ามาหาตัวเราเลยนะครับความเร็ว90เหยียบคันเร่งลงไปมันจะมีดีเลย์อยู่นิดนึงนะครับมันจะไม่พุ่งออกทันทีแต่ถ้าเนี่ยความเร็วมาแล้วเนี่ยเราเหยียบแล้วมันจะแบบพุ่งออกไปเลยนะแล้วก็ถัดลงมานะครับการรีเจนมีให้ทั้งหมด4ตัวเลือกนะครับมีอัตโนมัติต่ำกลางแล้วก็สูงขับทางไกลผมชอบตั้งการรีเจนให้มันเป็นแบบต่ำสุดนะครับให้รถมันไหลไปเรื่อยๆมันก็ยังมีการรีเจนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นทางราบแบบนี้ถึงแม้เราจะเลือกเป็นรีเจนแบบหนักนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาชะลอความเร็วลดลงมาเราก็ต้องเร่งความเร็วกลับขึ้นไปอยู่ดีเลือกให้มันเป็นแบบต่ำสุดแล้วปล่อยให้รถมันไหลไปได้ไกลๆดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นการลงเขาเนี่ยเลือกเป็นรีเจนแบบหนักเลยนะครับให้รีเจนแบบเต็มที่ชะลอความเร็วรถเราไว้ได้เยอะๆแล้วก็รีเจนไฟกลับเข้าแบตได้แบบเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบค่าการรีเจนนะครับคันนี้เนี่ยนอกจากเป็นขีดการรีเจนสีเขียวไปทางซ้ายนะครับเวลารีเจนก็จะมีค่ากิโลวัตต์บอกด้วยนะครับว่าติดลบเท่าไหร่ลองบริเวณตรงนี้นะครับเอาที่ความเร็วสักประมาณ100นะตรงนี้ถนนไม่ค่อยดีนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยความเร็ว100นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนประมาณ-18 กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นรีเจนต่ำแล้วก็รีเจนระดับกลางความเร็ว100เท่าเดิมนะครับยกเท้าจากคันเร่งรีเจนประมาณ-35 กิโลวัตต์นะครับก็เท่าตัวเลยแล้วก็รีเจนสูงนะครับรีเจน-53 กิโลวัตต์นะครับรีเจนได้เยอะสุดเลยนะที่การรีเจนแบบสูงนะครับแล้วก็อัตโนมัติเนี่ยปกติแล้วมันจะทำงานแบบว่าถ้าข้างหน้าโล่งๆมันจะควรจะต้องเป็นรีเจนแบบต่ำสุดนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะจุดนี้ยกเท้าจากคันเร่งนะครับก็รีเจนประมาณ-30 กิโลวัตต์เลยนะครับรีเจนใกล้ๆกับระดับกลางเลยอันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อเขาเซตมานะครับว่าให้ทำงานแบบไหนปกติแล้วที่ผมเคยใช้งานใน Volvo เนี่ยถ้าเราเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับข้างหน้าโล่งๆเนี่ยเขาจะปล่อยรถไหลไปเลยรีเจนแบบต่ำสุดๆแล้วก็ถ้าไปใกล้ๆรถคันหน้าเนี่ยค่อยเลือกให้เป็นรีเจนหนักขึ้นมานะครับคือในการทำงานแบบอัตโนมัตินะเพราะว่าพอเราเข้าไปใกล้คันหน้าแล้วมันจะต้องเริ่มชะลอความเร็วแล้วก็กลายเป็นรีเจนหนักแต่นี้รีเจนอัตโนมัติรู้สึกว่ามันรีเจนอยู่ในระดับประมาณกลางเลยนะครับค่ารีเจนประมาณ-30 กิโลวัตต์ถัดลงมาจะมีระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสามารถกดเปิดให้มันลิงก์กับโหมดการขับขี่ได้หรือว่าถ้าปิดนะครับเราจะเลือกได้เองเลยนุ่มสบายมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตผมว่าสำหรับคันนี้เนี่ยควรจะตั้งสักประมาณสปอร์ตนะครับสำหรับการขับทางไกลผมว่าในระดับมาตรฐานกับนุ่มสบายเนี่ยมันค่อนข้างเบาไปหน่อยถัดลงมาที่แป้นเบรกนะครับจะมีนุ่มสบายแล้วก็สปอร์ตนะครับนุ่มสบายเวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะสมูทหน่อยแต่ถ้าเป็นสปอร์ตแล้วเรายังไม่ชินกับน้ำหนักในการกดเบรกนะครับเวลาเบรกทีเนี่ยหน้าทิ่มได้เลยนะครับสำหรับสปอร์ตแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีการเบรกแบบนุ่มสบายด้วยนะครับก็น่าจะทำให้เบรกได้สมูทขึ้นอีกนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นการปิด ESC แล้วก็มีออโต้โฮนะครับมาถึงจังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 37% แล้วก็
ตอนนี้ระยะทางที่ขับมาทั้งหมด424กิโลเมตรนะครับจะต้องขับไปอีกประมาณ97กิโลเมตรถึงที่เถินดูจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยน่าจะไปถึงได้อยู่นะครับแต่ว่าไปถึงแบตเตอรี่อาจจะเหลือประมาณ 10% หรือต่ำกว่านั้นระยะที่ผมกดวัดมานะครับตั้งแต่แบตเตอรี่เหลือ78จนถึง 37% เนี่ยเราใช้ไปแล้ว 41% นะครับกับ158กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 3.9 กิโลเมตรนะครับใช้ความเร็วประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นหลักเลยคือไม่ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตลอดทางที่ขับมาจากกำแพงเพชรจนมาถึงจังหวัดตากนี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับ158กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แค่ 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเองนะครับค่าเฉลี่ยนี่มันดูน้อยจังนะสำหรับคันนี้แต่ว่าที่เราเทสความเร็ว80เนี่ยมันก็อยู่ต่ำกว่า10กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับจะกินเยอะขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นความเร็ว120ส่วนหนึ่งคือแบตเตอรี่เขาขนาดแค่60กิโลวัตต์อเวอร์ด้วยนะครับถึงแม้จะกินไฟไม่เยอะมากแต่แบตเตอรี่เล็กเลยทำให้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นความเร็ว80เนี่ยก็วิ่งได้ไกลอยู่นะครับถ้าเอาการใช้ไฟหารกับปริมาณความจุของแบตเตอรี่นี่ได้เกือบ600กิโลเมตรเลยทีเดียวไม่แน่ใจว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับก็ต้องลองขับแบบแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงดูถึงจะรู้ว่าประหยัดจริงตามตัวเลขตรงนี้หรือเปล่าส่วนวันนี้เราขับไปถึงเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราชาร์จแบตให้เต็มแล้วค่อยดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมอีกทีหนึ่งนะครับดูแสงสว่างจอตรงกลางแล้วก็จอด้านหน้าคนขับระหว่างที่ขับกลางคืนถนนมืดๆแบบนี้นะครับจอกลางและจอด้านหน้าคนขับเนี่ยเราสามารถเอาแสงลงได้สุดเลยนะครับแสงกำลังโอเคเลยนะครับแบบนี้เนี่ยไม่แยงตานะแล้วเรายังสามารถมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้โอเคอยู่นะครับตัวไฟ Ambient Light เนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าแยงตาก็สามารถปิดได้นะครับโดยรวมโอเคเลยนะครับจอด้านหน้าคนขับและจอกลางเนี่ยไม่แยงตาเวลาที่เราขับกลางคืนนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าข้อมูลใน Head Up Display เนี่ยจะสว่างสุดเลยนะครับแต่มันอยู่บริเวณที่เป็นแสงสว่างของไฟหน้าพอดีก็ดูโอเคนะแล้วก็แสงสว่างของ Head Up Display เราก็สามารถปรับลดความสว่างได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใครไม่ชอบดูก็สามารถปิดได้นะครับแต่ผมชอบ Head Up Display คันนี้นะมันโชว์ข้อมูลรายละเอียดต่างๆครบดีนะครับมาดูแสงสว่างไฟหน้าคันนี้กันนะครับตอนนี้เนี่ยระบบไฟสูงออโต้เปิดติดขึ้นมานะครับถ้าเป็นช่วงถนนมืดแบบนี้เนี่ยไฟสูงทำงานไวมากเลยนะครับและถ้ามีรถสวนมาหรือเจอรถอยู่ด้านหน้าไฟสูงก็ดับได้เร็วนะครับจะมีช้าในบางจังหวะถ้ามีต้นไม้บังไฟรถฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยที่ปิดช้าลงหน่อยเพราะว่าเขาไม่เห็นไฟหน้าของรถบรรทุกที่สวนมาเพราะต้นไม้บังอยู่นะครับดูช่วงที่กำลังเข้าโค้งนะครับไฟสว่างดีนะและไฟที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยผมปรับให้ชดเชยก้มลงมา1ระดับนะครับเพราะว่าบรรทุกของหนักมาที่ด้านท้ายไฟด้านหน้าเนี่ยมันจะเชิดขึ้นเลยต้องปรับให้ก้มมา1ระดับนะครับปรับชดเชยได้ทั้งหมด3ระดับนะครับ0 1 2 3ที่เห็นตอนนี้เป็นระดับ1นะครับแล้วก็ถ้าปรับให้ก้มมาสุดจะอยู่ใกล้รถเราเลยนะครับดูบริเวณนี้นะครับช่วงที่เรากำลังเข้าโค้งแล้วผมลองแซงรถคันด้านหน้าให้ดูตรงนี้ให้เห็นถึงไฟที่ส่องสว่างออกไปด้านข้างนะครับแสงไฟสว่างดีเลยนะครับและที่เห็นอยู่ตอนนี้รถไม่ได้ติดฟิล์มนะครับก็เลยเห็นความสว่างของไฟหน้าเนี่ยแบบเต็มที่เลยนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเลือกติดฟิล์มความเข้มระดับไหนนะครับถ้าเข้มมากมันก็อาจจะดรอปแสงไฟหน้ารถลงเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูบริเวณด้านหน้าอีก1โค้งนะครับดูแสงสว่างไฟหน้าช่วงที่เราขับเข้าโค้งจะเห็นว่าตั้งแต่ขับมาเนี่ยแล้วมีรถอยู่ด้านหน้ารวมถึงรถฝั่งตรงข้ามไฟสูงออโต้ไม่มีการติดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เนี่ยโอเคเลยนะบางคันเนี่ยผมต้องปิดระบบไฟสูงออโต้นะครับเพราะว่าขับอยู่แล้วเขาเปิดใส่รถคันด้านหน้าหรือรถฝั่งตรงข้ามนะครับส่วนของคันนี้เนี่ยการทำงานไฟสูงโอเคแล้วก็ไฟหน้าสว่างดีนะครับมาถึงที่เถิดแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 11% แล้วก็ปั๊ม PT อยู่ด้านหน้านี้ผมจะลองเร่งความเร็วนะครับตอนนี้ความเร็ว90โอ้โหยังแรงอยู่นะครับที่แบตเตอรี่ 11% เรามาถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับ
ลองดูว่าที่แบตเตอรี่ต่ำๆนะครับอัตราเร่งจะโอเคอยู่ไหมก็ยังโอเคอยู่นะครับเมื่อกี้ที่ลองเร่งดูช่วงที่แบตเตอรี่เหลือ 19% นะครับบนหน้าจอเนี่ยเขาจะมีถามเราด้วยนะครับว่าต้องการจะใช้โหมดประหยัดพลังงานหรือเปล่ามันก็จะจำกัดพวกความเร็วนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เปิดใช้นะขับมาแบบปกติเลยนะครับแล้วก็สำหรับรถที่ช่องชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับเราจะต้องกดเปิดกล้องขึ้นมาเองนะครับไม่เหมือนเวลาถอยเข้าจอดนะนั้นเราใส่เกียร์ R กล้องรอบคันก็จะติดขึ้นมานะครับจากจุดนี้เนี่ยไปที่เชียงใหม่ประมาณ170กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมีแบตเตอรี่ 60% นะครับหรือถ้าจะเผื่อไว้ก็ควรจะ 70% แต่ถ้าไม่ได้ขับเร็วมาก 60% เนี่ยไปถึงที่นู่นน่าจะเหลือแบบแบตต่ำๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองชาร์จดูก่อนนะครับว่าจะเอา60หรือว่า 70% ดีนะครับระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่517กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ย86กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงที่ขับมาเนี่ยตั้งแต่ตากมาถึงนี่ความเร็วส่วนใหญ่อยู่ที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับระยะทาง251กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับก็ยังอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับดูแล้วตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยมันดูน้อยดีจังนะเดี๋ยวผมจะลองรีเซ็ตข้อมูลจากที่นี่นะครับแล้วก็ขับไปถึงเชียงใหม่มันจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วผมจะใช้ความเร็วอยู่ในช่วง110 120ขึ้นไปนะครับดูว่าการใช้พลังงานเนี่ยมันจะสูงขึ้นสักเท่าไหร่นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 11% นะครับชาร์จมาได้นาทีกว่าเนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 4% ขึ้นมาที่ 15% กำลังไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ105-106กิโลวัตต์แบบนี้นะครับถ้าอยู่ประมาณนี้เนี่ยอาจจะกำลังโอเคเลยนะครับแบตเตอรี่ไม่ร้อนมากอาจจะชาร์จได้100กิโลวัตต์ยาวๆก็ได้เดี๋ยวรอชาร์จดูไปเรื่อยๆอีกทีนะครับตอนนี้เนี่ยชาร์จไปแล้ว9นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 33% กำลังไฟเหลืออยู่84กิโลวัตต์นะครับผมสังเกตว่าคันนี้เนี่ยถ้าชาร์จระดับ100กิโลวัตต์ตั้งแต่เริ่มนะมันจะแกว่งขึ้นลงนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไป100กว่ากิโลวัตต์แล้วก็ลงมา80อาจจะมีลง60แล้วก็กลับขึ้นไป100สลับกันไปแบบนี้นะครับน่าจะเป็นการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ซึ่งพออุณหภูมิแบตเตอรี่ขึ้นไปสูงก็ต้องดรอปกำลังไฟต่ำลงมานะครับไม่สามารถคงกำลังไฟระดับ100กิโลวัตต์ได้ยาวๆนะครับแต่ถ้ายังอยู่ประมาณ80กว่ากิโลวัตต์โดยรวมก็ยังถือว่าไม่ได้ช้ามากนะครับคราวนี้มาดูอุณหภูมิด้านหน้ารถกันก่อนนะครับบริเวณห้องเครื่องด้านหน้าที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเสียงคอมแอร์ทำงานอยู่ด้วยนะครับในรถก็ยังคงเปิดแอร์ไว้นะครับระหว่างที่ชาร์จที่เห็นเป็นสีดำๆน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นน้ำยาแอร์นะครับชุดที่เป็นทำความเย็นแล้วก็อุณหภูมิโดยรวมนะครับ40กว่าองศาอุณหภูมิจุดที่สูงสุดนะครับก็50กว่าองศาบริเวณคอมแอร์นะครับด้านล่างตรงนั้นพาดูรวมๆนะครับพวกอุปกรณ์ท่อต่างๆแล้วก็ที่เห็นอยู่40กว่าองศาตอนนี้เนี่ยคือสายไฟ DC นะครับ2เส้นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ40กว่าองศาตอนนี้กำลังไฟยังอยู่ที่85กิโลวัตต์กระแสไฟ200แอมป์นะครับอุณหภูมิสายไฟอยู่46องศาอุณหภูมิสูงสุดก็พวกอุปกรณ์ต่างๆแถวๆนี้นะครับ59องศาบริเวณใกล้ๆ Heat Exchange นะครับด้านใต้ที่เห็นลงไปตรงนั้นนะครับก็คือสายไฟ DC ที่ลงไปแบตเตอรี่นะครับนี่40กว่าองศาเหมือนกันนะครับที่เข้ามาจากด้านพอร์ตชาร์จเนี่ยก็40กว่าองศาแล้วก็วิ่งมาผ่านบริเวณอินเวอร์เตอร์นี้ก่อนนะครับแล้วก็ลงยาวลงไปที่ก้อนแบตเตอรี่ด้านใต้มาดูที่ช่องรับลมด้านหน้านะครับดูเข้าไปด้านในเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ28ถึง40องศานะครับด้านในแล้วก็บริเวณซุ้มล้อ30กว่าองศานะครับก็จะมีลมที่ระบายความร้อนออกมาบริเวณด้านข้างนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัวรถอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ26องศาตอนนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ24-25องศานะครับบริเวณไฟท้ายอุณหภูมิ28องศาแล้วก็
ตรงนี้เป็นกล้องด้านหลังนะครับบริเวณโครเมียมตรงนี้นี่เย็นเลยนะ9องศาน่าจะเพราะอากาศภายนอกเย็นนะครับพอเป็นโลหะมันก็เลยเย็นได้เร็วอุณหภูมิฝั่งนี้ก็ประมาณ30กว่าองศานะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิตัวสายชาร์จนะครับ34-33องศาชาร์จมาแล้ว17นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 40% กำลังไฟอยู่ที่103กิโลวัตต์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีดรอปลงไปอยู่ประมาณ80กว่ากิโลวัตต์สักพักหนึ่งเลยนะครับน่าจะมากกว่า 6-7 นาทีเลยพออุณหภูมิแบตเริ่มเย็นขึ้นกำลังไฟค่อยสูงกลับขึ้นมาใหม่นะครับดูจากกำลังไฟที่เข้าแบตนะครับถ้าอุณหภูมิแบตเริ่มสูงก็จะดรอปกำลังไฟลงแล้วก็กลับสูงขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งตอนที่เราชาร์จจากที่ปั๊มบางจากหนองเบนเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่า 80% ยังรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง86กิโลวัตต์ผมว่าถ้าชาร์จอยู่ในช่วง90กิโลวัตต์น่าจะทำได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าเราเริ่มชาร์จกำลังไฟแรงๆแบบ116กิโลวัตต์หรือ100กว่ากิโลวัตต์ตั้งแต่ต้นเนี่ยพออุณหภูมิแบตสูงขึ้นเขาก็ดรอปกำลังไฟลงนะครับ100กว่ากิโลวัตต์ได้อยู่แป๊บเดียวนะครับพอ 58% ดรอปกำลังไฟลงมาเหลือ66กิโลวัตต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ขึ้นไป100กลับลงมา80กว่าแล้วก็ขึ้นไป100แล้วก็กลับลงมา66กิโลวัตต์ที่เราชาร์จก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมหยุดชาร์จที่21นาทีนะครับเอาไปรวมกับครั้งก่อนหน้านี้จะได้40นาทีพอดีเลยนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 60% กำลังไฟลดเหลือ66กิโลวัตต์นะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก11ขึ้นมา 61% ได้แบตเพิ่มมา 50% ค่าชาร์จ 237.53 บาทนะครับไฟที่จ่ายออกมาจากหน้าตู้ทั้งหมด 31.67 กิโลวัตต์อเวอร์หรือ31หน่วยนั่นเองนะครับเราใช้เวลาชาร์จรวมตอนนี้อยู่ที่40นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ดูจากกำลังไฟระหว่างชาร์จของคันนี้แล้วถ้าชาร์จอยู่ระหว่าง80ถึง90กิโลวัตต์เนี่ยน่าจะพอดีเลยนะครับแบตไม่อุณหภูมิสูงเกินไปพอชาร์จระดับ100กิโลวัตต์นี่โดนดรอปกำลังไฟเลยนะครับแบตเตอรี่ที่มี 60% เนี่ยถ้าเราไม่ได้ขับแบบ120ตลอดทางดูแล้วยังไงก็น่าจะถึงนะครับจากตอนที่เราทดสอบการใช้พลังงานมันทำให้เรารู้คร่าวๆแล้วว่าเราใช้ความเร็วอย่างเช่น120เนี่ย 1% มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นการขึ้นเขาด้วยผมก็คำนวณเผื่อๆแล้วแหละเผื่อว่ามันจะน้อยลงอีกนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถขับ120ได้ตลอดทางนะครับคือถ้าเราไม่ได้ใช้ความเร็วเกินไปกว่านี้เนี่ยมันพอแน่ๆแล้วก็ที่เตือนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องสปีดลิมิตที่จะต้องปิดทุกครั้งนะครับคือพอเราเข้าเกียร์ P เนี่ยระบบมันก็กลับมาเปิดใหม่ให้เองนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมตั้งใจจะไปถึงโรงแรมให้แบตเตอรี่เหลือน้อยๆด้วยนะครับยิ่งเหลือน้อยเนี่ยไปชาร์จคุ้มนะครับเป็นการชาร์จแบบเหมาจ่าย350บาทสมมุติว่าเราชาร์จสัก60หน่วยนะครับคือที่คิดว่า60หน่วยเพราะว่าเวลาชาร์จเนี่ยมันจะมีลอสระหว่างชาร์จด้วยไม่ใช่ว่าเราไปถึงแล้วแบตเหลือ 0% ชาร์จเต็มมันจะ60หน่วยนะครับบางที่เนี่ยแบตอาจจะเหลือสัก5หรือ 10% แต่เราชาร์จจริงเนี่ยจำนวนหน่วยไฟเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไป60กว่าได้แล้วนะครับเอาแค่7บาทคูณกับ60หน่วยเนี่ยก็400กว่าบาทแล้วนะครับแต่ว่าโรงแรมคิดเหมาจ่าย350บาทเราไปถึงเสียบชาร์จตื่นเช้ามาแบตเตอรี่เต็มนะครับก็สามารถขับเที่ยวต่อได้ละไม่ต้องไปรอชาร์จเสียเวลาครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนะครับอันนี้ถ้าได้โรงแรมที่คิดค่าชาร์จแบบเหมาจ่ายราคาไม่แพงก็สะดวกขึ้นเลยนะครับบริเวณจุดนี้เนี่ยจะมีทางโค้งเยอะนะครับเดี๋ยวผมเปิดใช้งานระบบช่วยขับลองใช้งานช่วงทางโค้งแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับเซตความเร็ว110นะครับช่วงเข้าโค้งมีการชะลอความเร็วระหว่างโค้งนะครับการชะลอเนี่ยสมูทอยู่นะครับค่อยๆชะลอลงมาแต่ว่าชะลอความเร็วลงมาเหลือ90เลยนะครับก็ชะลอความเร็วลงมาเยอะอยู่นะช่วงเข้าโค้งตอนแรกเนี่ยเข้าโค้งสมูทอยู่นะครับแต่พอเข้าโค้งมาสักพักแล้วเนี่ยเมื่อกี้มีอาการซ้ายขวาเล็กน้อยนะด้านหน้าผมจะลองเหยียบคันเร่งไว้นะครับไม่ให้เขาชะลอความเร็วและดูการเข้าโค้งนะครับความเร็ว110นะครับสามารถเข้าโค้งไปได้ไม่หลุดโค้งนะครับ
แต่ว่าดูจากพวงมาลัยเนี่ยอาจจะมีการไปทางซ้ายขวาบ้างเล็กน้อยแต่ยังไม่หลุดโค้งนะครับแล้วผมเหยียบคันเร่งลึกเกินนะโอ้ความเร็วขึ้นมา120นะครับแต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยพอมีอาการแบบซ้ายบ้างขวาบ้างพอซ้ายแล้วเนี่ยขวากลับจะออกไปทางด้านขวาเลยนะครับอันนี้คงเป็นจุดที่เขาต้องชะลอความเร็วระหว่างโค้งนะแล้วก็ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะผ่านจุดกลับรถเดี๋ยวจะดูว่ารถมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับตามเส้นจุดกลับรถออกไปหรือเปล่าบริเวณนี้ไม่มีอาการอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับคือช่วงเข้าโค้งอยู่แล้วผมเหยียบคันเร่งเพื่อไม่ให้เขาชะลอความเร็วแต่กดลึกไปหน่อยนะครับความเร็วขึ้นไป120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ต้องวิ่งเลนขวาดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผ่านช่วงจุดกลับรถนะครับเราจะได้ทดสอบไปด้วยเลยด้านหน้านี้ผมลองเซตไว้120นะครับดูว่าเขาจะลดความเร็วลงขนาดไหนเข้าโค้งไปแล้วนะครับถ้าโค้งแค่แบบเมื่อกี้เนี่ยสมูทนะครับไม่ได้โค้งหนักๆดูบริเวณจุดกลับรถอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีอาการเป๋นะแล้วก็ขับผ่านรถที่เขาขับเหยียบเส้นเลนอยู่ด้วยนะครับไม่มีการชะลอความเร็วลงแต่ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยเขาจะเบี่ยงออกไปทางขวานะครับโดยรวมโอเคนะด้านหน้าน่าจะเป็นรถใหญ่นะครับเดี๋ยวเราดูระบบเบี่ยงห่างจากรถใหญ่ด้านหน้าด้วยเลยคันนี้ถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเนี่ยจะมีเตือนขึ้นมานะครับประมาณ15วินาทีก็จะเตือนตรงนี้เป็นแยกเลนออกไปนะครับแล้วก็พอเจอรถใหญ่แบบนี้ระบบเบี่ยงให้ห่างจากรถใหญ่ทำงานนะครับแต่มันเป็นโค้งพอดีเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเข้าไปใกล้รถใหญ่นะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าไว้ใจได้อยู่นะครับระบบช่วยขับเราก็ใช้งานพวกทางตรงมีรถใหญ่เขาก็เบี่ยงหลบวันนี้ก็ลองใช้งานมาพอสมควรนะครับโค้งซ้ายนิดนึงบริเวณนี้มีการลดความเร็วลงมาเหลือ110นะครับคือถ้ามันไม่ได้โค้งหนักจริงๆเนี่ยเขาก็จะลดความเร็วลงมานิดหน่อยนะครับไม่ได้ลดลงเยอะแต่ถ้าเป็นโค้งหนักๆเนี่ยก็ลดลงไปเหลือ90บริเวณจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างลุ้นนะครับหลายคันไม่ผ่านอันนี้ผ่านมาได้แต่ว่ามาชิดเส้นเลนกลางนะครับลดความเร็วลงมาเหลือ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคอยู่นะเมื่อกี้มาด้วยความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับคือถ้าเราใช้งานจนชินแล้วเราจะรู้ว่าระบบทำงานประมาณไหนแต่บางจุดแบบนี้นะครับมีรถใหญ่อยู่เนี่ยเขาตรงไปก่อนนะยังไม่โค้งทันทีก็คือถ้าเป็นโค้งหนักๆแบบนี้เนี่ยยังไม่เนียนสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นโค้งกว้างๆเนี่ยโอเคนะครับลดความเร็วลงมาเหลือ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับดีว่าข้างหลังไม่มีรถตามมานะเลยลองระบบให้ดูได้นะครับระบบเลนคีปของคันนี้เนี่ยทำงานได้สมูทดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานเลนคีปให้ดูนะครับปล่อยให้รถเนี่ยไปใกล้เส้นด้านซ้ายกับด้านขวานะครับและถ้าเราไม่ได้จับพวงมาลัยนานๆเนี่ยเขาก็เตือนให้จับพวงมาลัยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ตัวระบบช่วยขับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับรถไปชิดเส้นทางด้านซ้ายก็กลับมามีเตือนขึ้นมาให้จับพวงมาลัยแล้วนะครับแล้วก็มีไฟสีส้มๆขึ้นมาบนหน้าจอเดี๋ยวผมลองให้ดูยาวๆนะครับมันจะมีแบบเตือนไฟกระพริบขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเรายังไม่จับพวงมาลัยเลยนะเนี่ยเปิดไฟกระพริบขึ้นมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ออกนะพอดีผมไปจับดูก่อนกลัวเขาจะออกระบบทำงานสมูทนะครับอันนี้เผื่อว่ามีอาการหลับในนะเนี่ยมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับผมใช้ความเร็วต่ำดูหน่อยประมาณ80นะเป็นเลนคีปที่สมูทดีมากเลยนะครับและการพากลับเข้ามาให้อยู่ในเลนเนี่ยมันกึ่งเหมือนกับเราใช้เลนเซนเตอร์ลิงแล้วนะครับแต่ว่ายังมีแบบไปชนเส้นด้านขวาบ้างด้านซ้ายบ้างแล้วเขาก็เปิดไฟฉุกเฉินขึ้นมาให้เองเลยนะครับให้รถคันด้านหลังเนี่ยได้เห็นเผื่อว่าคนขับเนี่ยหลับในนะครับโอเคเลยนะครับระบบเลนคีปของคันนี้หลายคันเนี่ยบางทีพอชนเส้นทางด้านขวาชนแล้วชนอีกเนี่ยเขาปล่อยให้หลุดเส้นออกไปเลยนะครับอันนี้มันชนแบบสมูทอ่ะเห
เหมือนพอไปชนเส้นเลนแล้วพวงมาลัยเนี่ยค่อยๆกลับเข้ามานะครับระหว่างที่ขับมาผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเราไปชิดเส้นเลนเนี่ยรถมันดึงกลับมาแบบนุ่มนวลนะครับระบบเลนคีปของคันนี้นี่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับขับมาถึงที่ห้างฉัตรลำปางแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 31% ผมว่าจริงๆแล้วควรจะชาร์จขึ้นไปสัก 70% นะครับ 60% แล้วใช้ความเร็วประมาณ110-120 มาเนี่ยผมว่าไปถึงเนี่ยไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่จะเหลือถึง 5% หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านทางหลวงดอยขุนตาลที่จะกินแบตอีกชุดหนึ่งเนี่ยช่วงจากเถินมาถึงห้างฉัตรนี้ก็เจอขึ้นเขาขึ้นเนินมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องเจอดอยขุนตาลอีกชุดหนึ่งแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารถ้าขับทางไกลเนี่ยผมจะแนะนำเสมอให้กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับมาดูที่เมนูแอร์ตรงนี้นะครับให้เรารับอากาศจากภายนอกเข้ามาค่า CO2 ในห้องโดยสารเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะซึ่งมันคือสิ่งที่เราหายใจออกมานั่นเองนะครับขับทางไกลนานๆหลายๆชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้เราง่วงนอนนะครับถ้าค่า CO2 มันสูงช่วงแรกที่ขับออกมาจากกรุงเทพเนี่ยผมก็กดให้รับอากาศจากภายนอกนะครับใช้ความเร็ว110ตอนนั้นน่ะแปลกใจว่าทำไมค่า CO2 ภายในรถมันไม่ยอมลงต่ำกว่าประมาณ 1,800-1,900 เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่พอเลยตากมาแล้วเนี่ยความเร็วจะอยู่ในช่วง110-120นะครับเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาเยอะขึ้นทำให้ค่า CO2 สะสมในห้องโดยสารเนี่ยมันลงมาเหลือประมาณ 700-800 นะครับถ้าเหลือ 700-800 เนี่ยโอเคอยู่นะแต่ถ้าอยู่ระดับแบบ1,800-1,900 เนี่ยนานๆมันก็ทำให้ง่วงนอนได้เหมือนกันนะครับและถ้าเราไม่รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเลยเนี่ยขึ้นไป 3-4 พันนะครับยิ่งนั่งกันมาในรถหลายๆคนเนี่ยมันจะขึ้นได้เร็วมากเลยคนอื่นในรถอาจจะหลับหมดแล้วคนที่ง่วงก็คือคนขับนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเราขับรถช้าๆแล้วมันจะทำให้ง่วงนอนนะครับแต่ตัวการสำคัญเนี่ยคือค่า CO2 ภายในห้องโดยสารที่เราหายใจออกมานะครับถ้าเราได้ง่วงแล้วเนี่ยขับเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังคงง่วงเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าได้จอดแล้วก็ลงจากรถไปเนี่ยอากาศมันสดชื่นขึ้นนะครับไม่มี CO2 เยอะเราก็จะเริ่มสดชื่นขึ้นมาแนะนำว่าขับทางไกลเนี่ยลองกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาดูนะครับถ้าข้างนอกเนี่ยไม่ได้มีฝุ่นเยอะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นลองดูสัก1 ชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกถึงความแตกต่างแล้วนะครับใกล้จะถึงโรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 8% เดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วดูนะโอ้โหแบต 8% นี่ยังดึงแรงเลยนะครับเมื่อกี้ลองกดเร่งความเร็วดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 8% ผมว่าวันนี้ที่เราชาร์จ40นาทีเนี่ยน่าจะต้องบวกขึ้นไปอีกสัก10-20นาทีนะครับถ้าจะไม่ให้แบตมันเหลือน้อยขนาดนี้ถ้าเพิ่งมาใช้รถไฟฟ้าแล้วแบตถึงปลายทางน้อยขนาดนี้เนี่ยน่าจะต้องแวะชาร์จกันไปแล้วนะครับพอดีผมตั้งใจจะมาชาร์จที่โรงแรมนะให้แบตเหลือน้อยๆเลยนะครับยังเหลือว่างอีก4ช่องชาร์จแบบเหมาจ่ายนะครับ350 บาทชาร์จได้ทั้งคืนเหลือแบตน้อยแบบนี้นี่คุ้มเลยนะครับระยะทาง691กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 8% ระยะทางที่เหลือจะวิ่งได้เหลือ41กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 8% นะครับระยะทางที่เหลือ41กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ระยะทางทั้งหมด691.3 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูระยะทางจากเถินมาถึงเชียงใหม่173.5 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ย97กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนมาถึงเนี่ยความเร็วเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพอจอดไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันยังนับต่อนะครับความเร็วเฉลี่ยก็เลยลดต่ำลงเรื่อยๆแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นการขับขึ้นเขาด้วยความเร็วเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง100-120เลยนะครับหลักๆนี่คือ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าจะคิดแบบชาร์จ DC อย่างเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาดูปริมาณไฟที่ชาร์จกลับนะครับถ้าคิดเป็นแบบที่ผมจ่ายวันนี้เนี่ยก็คือชาร์จครั้งที่1 223.88 บาทครั้งที่2 237.53 แล้วก็ที่โรงแรมนะครับเป็นแบบเหมาจ่าย350 บาทรวมเป็น811.41 บาทหารกับระยะทางที่เราขับมา691กิโลเมตรนะครับก็จะอยู่กิโลเมตรละ 1.17 บาทนะครับเสียบชาร์จอยู่กับเครื่อง7กิโลวัตต์นะครับพอดีว่าเครื่องที่เป็น3เฟส22กิโลวัตต์ถูกใช้งานเต็มหมดแล้วนะครับดีว่าคันนี้เนี่ยแบตไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับเสียบชาร์จกับ7กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมง2นาทีนะครับแบตน่าจะเต็ม 100% ช่วง8โมง43นาทีคันนี้เนี่ยรับได้สูงสุด11กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ยถ้าหัวชาร์จว่างเดี๋ยวเสียบชาร์จให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายนอกและภายในรถนะครับตอนนี้จอดตากแดดอยู่อุณหภูมิภายนอกประมาณ30องศารถคันนี้เป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถมันจะร้อนมากเพราะว่าดูดแสงนะครับ70กว่าองศาเลยนะครับ60ถึง70องศาตัวรถนี่เป็นสีดำร้อนมากเลยนะครับ80องศาแล้วก็เดี๋ยวดูภายในนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดแอร์ไว้จะร้อนมากคอนโซลด้านหน้านะครับ84องศาแล้วก็กระจกหน้ายังไม่ติดฟิล์มนะครับ60กว่าองศาบริเวณภายในนะครับที่เห็นเป็นสีฟ้าวงแบบนี้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้พอเราเปิดรถมาเนี่ยเบาะลมเย็นทำงานนะครับผมเลยปิดลงไปก่อนมันเลยเป็นวงบริเวณที่ลมเป่าขึ้นมานะครับแล้วก็ดูเบาะด้านข้างอันนี้คือแบบไม่เปิดเบาะลมเย็นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนถ้าเปิดเบาะลมเย็นจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อุณหภูมิหลังคานะครับ69ถึง70กว่าองศาเลยนะตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแดดมันจะแรงมากเดี๋ยวผมจะลองเปิดม่านหลังคาให้ดูนะครับเทียบดูระหว่างมีม่านแล้วก็ไม่มีม่าน70แล้วก็พอเปิดม่านขึ้นไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งเปิดแอร์ไว้ก่อนได้นะครับอันนี้ผมแค่ลองถ่ายให้ดูขณะที่ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลัง50กว่าองศานะครับ40ถึง50กระจกชุดหลังเนี่ยจะเป็นกระจก Privacy นะครับสีเข้มกว่าด้านหน้าถ้าเทียบอุณหภูมิดูด้านหลัง46ด้านหน้าก็ประมาณ46อุณหภูมิกระจกใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มกันร้อนนะครับตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเต็ม 100% ไปตั้งแต่ก่อน9โมงแล้วนะครับเมื่อคืนที่มาถึงพอดีว่ามีรถเขาเสียบชาร์จอยู่บริเวณช่องตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นหัว3เฟสอยู่ทั้งหมด3หัวนะครับที่จ่ายไฟสูงสุดได้ถึง22กิโลวัตต์เรามาถึงเนี่ยมันว่างเฉพาะ7กิโลวัตต์นะครับแต่ว่ารถแบตเล็กก็ไม่เป็นไรใช้เวลาแค่ 7-8 ชั่วโมงในการชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับอันนี้คือแบบเหลือแบตน้อยๆนะครับดูที่หน้าจอนะครับคันนี้เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เสร็จเนี่ยมันจะมีบอกปริมาณไฟที่ชาร์จเข้าแบตนะครับ 55.1 กิโลวัตต์อเวอร์อันนี้คือหักลอสแล้วนะครับถ้าเราไปดูจากแอปของเครื่องชาร์จมันจะมากกว่าหน้าจอตรงนี้เราสังเกตได้ตั้งแต่ตอนชาร์จเลยนะครับหน้าจอบนเครื่องชาร์จกำลังไฟจะสูงกว่าส่วนในรถเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพราะว่าแสดงเฉพาะกำลังไฟที่ชาร์จเข้าแบตนะครับผมคำนวณคร่าวๆดูแล้วค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราขับมา691กิโลเมตรอยู่ที่16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็จะอยู่ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 บาทต่อกิโลเมตรนะครับที่เรามาชาร์จกับของโรงแรมเนี่ย350 บาทชาร์จได้ทั้งคืนนะครับเป็นการเหมาจ่ายเทียบกับ 55.1 หน่วยถ้าเราคูณกับประมาณหน่วยละ 7.5 บาทสถานีชาร์จด้านนอกนะครับก็จะประมาณ400กว่าบาทอันนี้ก็ประหยัดกว่านะครับถ้าเรามาถึงแบตเหลือน้อยๆนะแต่ถ้าเหลือไม่น้อยก็จะได้ในความสะดวกสบายนะครับเสียบชาร์จขึ้นไปนอนตื่นเช้ามาเราขับเที่ยวได้เลยนะครับก็ถือว่าค่าเดินทางเนี่ยไม่ได้สูงมากนะถ้าเราเดินทางในชีวิตประจำวันใช้อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่าไฟถูกลงกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการคำนวณชาร์จแบบสถานีชาร์จด้านนอกนะครับหน่วยละ7 บาทขึ้นไป
บางสถานีชาร์จเนี่ยค่าไฟอยู่ราวๆ5 บาทกว่าๆค่าไฟในการเดินทางก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะครับตอนนี้แบตเตอรี่มี 98% นะครับตั้งการรีเจนไว้สูงสุดดูค่าการรีเจนนะครับรีเจนประมาณ-24 กิโลวัตต์อันนี้แบบไม่เหยียบเบรกเพิ่มนะครับวันนี้ขับไปทดสอบดอยอ่างขางนะครับแล้วก็เมื่อวานที่ขับมาเนี่ยไม่ค่อยมีแดดนะแอร์ก็รู้สึกว่าเย็นดีนะครับตั้งอุณหภูมิประมาณ 20-22 องศาวันนี้เนี่ยแดดแรงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มในรถเนี่ยมันจะรู้สึกว่าร้อนมากช่วงก่อนที่จะขับออกมาจากโรงแรมนะครับที่ผมบอกว่ารถจอดตากแดดมาตั้งแต่ 8-9 โมงแล้วนะแล้วก็พวกพลาสติกในรถเนี่ยมันยังคงร้อนอยู่นะครับถึงแม้จะเปิดแอร์แล้วเนี่ยตัวความร้อนที่มันสะสมอยู่มันแผ่ออกมานะครับแล้วขับมาแดดๆอย่างนี้ไม่มีฟิล์มอีกต่างหากเลยรู้สึกว่าร้อนแดดนะครับสำหรับแอร์เนี่ยถ้าเป็นช่วงร้อนๆแบบนี้ต้องปรับลงมาประมาณ18 องศานะครับซึ่งเขาสามารถปรับได้ต่ำสุดถึง15 องศาเลยนะครับสำหรับอุณหภูมิแอร์คันนี้ตรงนี้นะครับผมจะลองปรับให้ดูที่ตรงนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 15.5 องศานะครับดีตรงที่มีลมเย็นที่เบาะนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยพอมีลมเย็นที่เบาะออกมาเนี่ยมันสบายตัวยิ่งขึ้นนะครับด้านหลังก็มีแอร์ให้เหมือนกันนะครับชอบตรงที่ช่องแอร์เขาเนี่ยเป็นการปรับมือนะครับมันปรับง่ายมากเวลาที่เราขับรถอยู่วันนี้ขับกลางแดดร้อนๆมาได้ประมาณ40 กว่านาทีแล้วนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่าตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้18 องศาเนี่ยขับมาเรื่อยๆต้องปรับขึ้นเป็น20เลยนะครับรู้สึกว่าแอร์มันเย็นดีนะแล้วก็เริ่มจะหนาวแล้วนะครับพอเป็นการขับทางไกลเนี่ยมันจะมีลมช่วยพัดเข้ามาที่ตัวรถช่วยระบายความร้อนนะครับทำให้การทำงานของแอร์เนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีนี่ขนาดรถไม่ได้ติดฟิล์มนะครับถ้าตั้งแอร์ไว้18เนี่ยขับนานๆยังรู้สึกว่าหนาวเลยแต่ส่วนหนึ่งคือมันมีเบาะลมเย็นด้วยนะครับนอกจากแอร์ที่เป่ามาตัวเราจะเย็นแล้วเนี่ยบริเวณที่เรานั่งแล้วก็ด้านหลังเรามันก็เย็นด้วยมันเลยทำให้เย็นได้ไวยิ่งขึ้นนะครับขับอากาศร้อนๆแบบนี้ก็สบายดีขับอยู่ระหว่างทางจากเชียงดาวไปฝางนะครับเส้นทางนี้จะมีโค้งให้ได้ลองเยอะสำหรับคันนี้เนี่ยที่ผมขับมาจากกรุงเทพเมื่อวานช่วงล่างจะออกไปแนวนุ่มนะครับแต่ถ้าเจอถนนที่เป็นคลื่นๆนะครับรู้สึกว่าท้ายเนี่ยจะมีอาการนุ่มเด้งนะครับคือถ้าเจอคลื่นแบบนิดหน่อยเนี่ยอาจจะเด้งสัก2 ทีแต่ถ้าเจอพวกคอสะพานหรือถนนที่มันเป็นคลื่นเยอะๆหน่อยนะครับมันจะเด้งตามมาสัก 2-3 ครั้งนะครับแต่ถ้าเป็นถนนเรียบๆเนี่ยเข้าโค้งถนนเรียบๆแบบนี้นี่โอเคดีเลยนะครับที่ต้องระวังคือบางโค้งที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วมันไม่เรียบนะครับเราจะเข้าโค้งถ้าเข้าโค้งเร็วเนี่ยแล้วไปมีอาการเด้งในโค้งเนี่ยอันนี้ต้องคอยระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นการขับเข้าโค้งแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับน้ำหนักที่บรรทุกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านท้ายก็คล้ายๆกับผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันนะครับน้ำหนักเนี่ยผมกระจายไว้ทั่วรถนะด้านหน้าก็จะมี40 กิโลกรัมบริเวณตรงกลางนะครับก็มีอยู่80 กิโลกรัมแล้วก็ท้ายรถอีก120 กิโลกรัมนะครับลองเร่งแซงบริเวณนี้นะครับอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตธรรมดานะครับการตอบสนองก็ไวดีอยู่นะครับแซงในบริเวณที่แซงได้นะครับนี่ยังไม่ได้กดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยถ้าโค้งเรียบๆเนี่ยเข้าโค้งได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นโค้งที่มันโค้งมากๆหน่อยแล้วเรามาที่ความเร็วสูงเนี่ยอันนั้นจะรู้สึกได้ถึงอาการโยนของรถนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักมาที่ด้านท้ายด้วยขับมาใกล้ถึงฝางแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยตลอดทางที่ขับมาผมยังกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นความเร็วต่ำเนี่ยคือเส้นทางนี้โค้งเยอะนะครับขับความเร็วได้ไม่ค่อยถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะไม่ค่อยรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมครับ 2,637 ppm ถ้าขับความเร็วต่ำแบบนี้แล้วสะสมค่า CO2 เยอะๆเนี่ยขับนานๆมันจะเริ่มรู้สึกง่วงนอนนะครับแต่เมื่อคืนที่ผมถ่ายให้ดูนะครับช่วงขับความเร็วสูง120เนี่ยเขาถึงรับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ค่า CO2 ลดลงเหลือประมาณ 5-700 นะครับบางคันเนี่ยแค่เรากดรับอากาศจากภายนอกเขาจะเอาอากาศข้างนอกเข้ามาทันทีเราจะได้กลิ่นข้างนอกทันทีเลยนะครับแต่
คันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยถ้าใช้ความเร็วต่ำกว่า100จะเอาอากาศภายนอกเข้ามาน้อยมากเลยนะครับด้านหน้านี่ถึงแยกที่จะไปดอยอ่างขางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเริ่มบริเวณเซเว่นมีเซเว่นเพิ่งมาเปิดใหม่นะครับพอเราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยสักประมาณ500 เมตรนะครับก็จะเจอเซเว่นอยู่ทางซ้ายมือตรงจุดนี้นะครับเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะใครมาขึ้นอ่างขางทางฝางนะครับก็มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับนี่ถ้าเซเว่นเขาเอาตู้ชาร์จอัลทราวิมมาติดตั้งไว้ตำแหน่งนี้นี่จะดีเลยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าขับจากเชียงใหม่มาเลยนะครับมาถึงเนี่ยแบตก็เหลือน้อยหน่อยนะเดี๋ยวดูแบตเตอรี่นะครับ 62% นะครับคือถ้าใครจะมานอนแคมปิ้งเนี่ยอาจจะเสียบชาร์จตรงเชียงดาวนะครับ PEA เชียงดาวมาสักหน่อยก็ได้นะครับแบตจะได้เหลือเยอะๆนอนแคมปิ้งหรือใช้พวกไฟ V2L เนี่ยจะได้สบายใจนะครับเหลือ 62% เนี่ยเดี๋ยวขับขึ้นไปผมว่าอาจจะเหลือแถวๆต่ำกว่า 50% นะเพราะมันจะกินไฟช่วงที่เราขับขึ้นนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 62% นะครับระยะทางที่ขับมา 135.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับขับมาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปเกือบ 40% เลยนะครับแปลว่าเราขับลงมาเนี่ยอย่างน้อยแบตเตอรี่เราควรจะมีเหลือ 40-45% นะครับขากลับเนี่ยมันจะประหยัดกว่าแต่ก็ควรจะเหลือแบตสักประมาณ 40% นะครับไม่งั้นอาจจะต้องแวะชาร์จที่ PEA เชียงดาวช่วงขับกลับเข้าเชียงใหม่นะครับและอันนี้คือแค่ขับมาเที่ยวขึ้นดอยอ่างขางนะครับถ้าเราขับวนรอบด้านบนหรือว่ามีการนอนแคมปิ้งหรือใช้ไฟ V2L นะครับมันจะต้องได้ชาร์จที่ PEA เชียงดาวขากลับแน่ๆตอนนี้มีอีกสถานีชาร์จนะครับแต่ว่าเราต้องขับเข้าไปทางฝางจะเป็นของ Level Charger นะครับอยู่ที่ศูนย์ BYD ซึ่งมันจะห่างจากจุดนี้เนี่ยอีกประมาณ10 กิโลเมตรเลยนะครับจริงๆแล้วแวะชาร์จที่ PEA เชียงดาวมาเนี่ยก็สะดวกกว่านะครับและช่วงที่ขับขึ้นเนี่ยผมจะขับขึ้นในโหมดสปอร์ตนะครับแต่ช่วงเนินแรกเดี๋ยวลองโหมดนุ่มสบายนี้ก่อนนะครับโหมดคอมฟอร์ตนั่นเองการกู้คืนพลังงานขาขึ้นเนี่ยเราตั้งไว้ต่ำเลยนะครับไม่ต้องรีเจนแรงแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าขับมาเส้นทางโค้งผมเซตเป็นสปอร์ตไว้นะครับแล้วก็จะมีออโต้โฮเดี๋ยวเราทดสอบดูช่วงเนินชันนะครับวันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทดสอบอะไรได้บ้างนะครับคันนี้ไม่มี one pedal drive นะครับและระหว่างที่ขับมาจะเป็นเส้นทางโค้งนะครับแล้วก็มีลงเนินมีเบรกหลายครั้งผมสังเกตว่าค่าการรีเจนเนี่ยที่ผมสังเกตเห็นนะขึ้นไปได้สูงสุดถึงลบ130 กิโลวัตต์เลยนะครับถือว่ารีเจนแรงอยู่นะครับคันนี้เนี่ยนอกจากบอกความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเขายังมีบอกเป็นไมล์ต่อชั่วโมงด้วยนะครับอยู่ที่ตรงนี้ mile per hour ตรงนี้เป็นการใช้พลังงานนะครับเวลารีเจนจะติดลบมาตรงนี้แล้วก็ค่าเป็นลบกิโลวัตต์นะครับช่องเก็บของตรงกลางนี้นะครับระหว่างที่ขับมาเนี่ยผมรู้สึกว่าในนี้มันเย็นนะเขาเอาแอร์เป่าผ่านบริเวณด้านข้างนะครับผนังด้านข้างเนี่ยผมลองเอาน้ำมาเก็บไว้เนี่ยเย็นเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายผ่านกล้องจับความร้อนให้ดูนะตรงนี้ก็เหมือนเป็นเอาไว้เก็บของอาหารนะครับที่อยากให้มันเย็นๆหน่อยใส่ไว้ในช่องนี้ได้เลยนะครับมาดูที่อุณหภูมิช่องเก็บของผ่านกล้องจับความร้อนนะครับอุณหภูมิอยู่12 องศาเลยนะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยก่อนหน้านี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยมันสามารถทำความเย็นได้ด้วยก็คือเขาเอาแอร์เนี่ยให้มันผ่านบริเวณด้านข้างไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูแอร์ที่ออกมาจากบริเวณช่องลมแอร์นะครับ9 ถึง 10 องศา8 องศาเลยนะครับตั้งอุณหภูมิไว้ที่22 องศาแอร์เย็นดีเลยนะครับระหว่างที่ขับมาเนี่ยต้องปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเป็น22 องศาจากช่วงแรกนะครับที่รถจอดตากแดดไว้เนี่ยปรับ18 องศานะครับขับมาสักพักก็เย็นขึ้นเรื่อยๆจากจุดนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 61% นะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้วยแม่งอนนะครับก่อนที่จะขึ้นทางชันว่าแบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนขับลงมานะครับมันก็จะหมดทางชันอยู่บริเวณแถวนั้นพอดีเทียบระหว่างก่อนขึ้นแล้วก็ลงมานะครับระบบเตือนสปีดลิมิตนะครับเราจะต้องปิดทุกครั้งที่จอดแล้วเข้าเกียร์ P นะครับมันจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ร้องเตือนแบบนี้
ยังไม่ได้ล็อกรถเลยนะครับแค่จอดรถเข้าเกียร์ P กลับมาขับใหม่เนี่ยมันเปิดขึ้นมาให้เองเลยนะครับมาถึงห้วยแม่งอนแล้วนะครับเราดูแบตเตอรี่กันก่อนเหลือ 58% นะครับใช้ไปประมาณ 3% แล้วก็มาที่หน้าการขับขี่นะครับด้านหลังตอนนี้ยังไม่มีรถตามมาเดี๋ยวจะลองหยุดบริเวณเนินชันนะครับแล้วก็ผมปิดออโต้โฮไว้ก่อนนะทดสอบแบบยังไม่เปิดออโต้โฮนะครับบริเวณเนินชันจุดนี้นะครับปล่อยให้ความเร็วต่ำลงเรื่อยๆความเร็วไม่เป็นศูนย์นะครับในเครือจีลี่เนี่ยเขาน่าจะเซตมาเหมือนกันหมดเลยนะครับซีเกอร์ก็เป็นแบบนี้ของ Volvo ก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จีลี่เองนะครับสามารถไหลขึ้นเนินที่ความเร็วต่ำได้นะครับรถไม่ลงมาเป็นความเร็วศูนย์แล้วก็ไม่มีไหลถอยหลังนะครับแบบนี้เนี่ยดีเลยนะครับเหมาะสำหรับใครที่มาขับขึ้นดอยขึ้นทางชันใหม่ๆเนี่ยถ้าต้องชะลอหยุดรถแล้วก็ออกตัวบนเนินชันเนี่ยมันไม่อันตรายแล้วก็ไม่ตกใจนะครับถ้าเพิ่งมาครั้งแรกๆเนี่ยหากต้องหยุดบริเวณเนินชันแล้วรถมันไหลถอยหลังเนี่ยจะตกใจได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมลองหยุดบริเวณตรงนี้ลองเร่งออกตัวนะครับจากความเร็วศูนย์ยังไม่มีรถตามหลังถ้าเราปล่อยให้เป็นศูนย์ยกเท้าออกจากคันเร่งรถไม่ไหลถอยหลังด้วยนะครับออโต้โฮก็ไม่ได้ติดขึ้นมาโอ้โหถ้าเหยียบสุดล้อฟรีนิดนึงนะครับปกติไม่ต้องเหยียบสุดออกนะครับแค่เป็นการทดสอบเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบเหยียบสุดในโหมดสปอร์ตนะครับล้อฟรีครับล้อฟรีอาจจะเป็นที่ยางด้วยนะโอเคคราวนี้เราขับขึ้นแบบปกตินะครับโอเคเลยนะหยุดบริเวณเนินชันไม่ไหลถอยหลังแล้วก็เราเหยียบเบรกให้ความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็ไม่ไหลถอยหลังด้วยนะครับออโต้โฮยังไม่ต้องเปิดเลยนะครับเมื่อกี้ผมปิดออโต้โฮไว้อยู่นะเปิดให้ดูที่ตรงนี้นะครับออโต้โฮไม่ได้เปิดใช้งานนะครับแบบนี้เนี่ยใครมาขับขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับเป็นทางชันเทศกาลหากต้องหยุดรถเนี่ยปลอดภัยดีนะครับทำให้เราไม่ตกใจคือถ้าคนที่มาบ่อยๆแล้วเนี่ยไม่ตกใจหรอกแต่ใครที่เพิ่งขับรถมาครั้งแรกนะครับหยุดบริเวณเนินชันแล้วมีอาการแบบถอยหลังลงเนี่ยผมว่ามีตกใจแล้วขาสั่นได้เลยนะครับผมเองก็เป็นนะช่วงที่เคยมาขับขึ้นแรกๆนะครับพอใช้โหมดสปอร์ตนะครับความเร็วเนี่ยมันอยู่ 60-70 เรากดคันเร่งลงไปเบาๆก็พุ่งออกตัวไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นโหมดคอมฟอร์ตธรรมดานะครับขับทางเนินๆหน่อยเราจะรู้สึกได้เลยว่ารถเราหนักนะที่บรรทุกมาแบบนี้นะครับเหมือนนั่งเต็มคันการเข้าโค้งทำได้ดีนะครับถ้าขับใช้งานแบบทั่วไปเนี่ยไม่ได้มุดซ้ายขวาไปมาแต่ถ้าเป็นโค้งแบบเมื่อกี้นะครับโค้งแบบข้างหน้าแล้วเรามาเร็วๆเนี่ยเข้าโค้งแรงๆมันก็จะมีอาการโยนเข้ามาหน่อยนะแต่ถ้าถนนเรียบๆแบบนี้นะครับขับเนียนๆเลยแต่ถ้าไปเจอถนนเป็นคลื่นนะคันนี้ด้านท้ายจะมีอาการเด้งๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เด้งเยอะมากนะขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะครับโอเคเลยนะครับแล้วก็การรีเจนก็ทำได้สูงดีนะระหว่างที่ขับมานะครับเห็นค่าการรีเจนขึ้นไปลบ130กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับโดยการเหยียบเบรกชะลอความเร็วนะครับดูแล้วขาลงเนี่ยถ้าเราใช้งานรีเจนลงมาก็น่าจะรีเจนได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับระหว่างระบบช่วยลงทางลาดชันกับรีเจนคือถ้าลงทางชันยาวๆเราไม่ควรใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับเขาจะใช้เบรกเข้ามาช่วยเยอะจานเบรกจะร้อนนะครับเดี๋ยวค่อยทดสอบเทียบกันให้ดูเนี่ยครับเราขับมาเขาความเร็วที่ใช้ในเส้นทางแบบนี้มันจะอยู่สักไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ขับได้สบายๆนะครับอุณหภูมิภายนอกบริเวณจุดนี้30องศาเดี๋ยวดูว่าขึ้นไปข้างบนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะประมาณสัก20องศาคือพอเป็นหน้าหนาวเนี่ยเมฆมันน้อยนะครับแดดนี่ก็แรงๆลงมาเลยนะถ้
ถ้าเปลี่ยนเป็นยางดีๆหน่อยการเข้าโค้งน่าจะทำได้ดีขึ้นอีกนะครับอันนี้ช่วงออกตัวยังมีล้อฟรีอยู่ด้วยแล้วก็ถ้าเข้าโค้งแรงๆก็จะได้ยินเสียงยางนะครับขับมาตลอดทางวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะพอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยรู้สึกว่าการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยทันใจขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับช่วงนี้บริเวณขอบทางเนี่ยมันจะมีพวกใบไม้เยอะแล้วก็มีหินถ้าขับโล่งๆคันเดียวแบบนี้เนี่ยผมจะกินเลนมานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยของยางโอ้โหลองเหยียบเร่งแซงดูนะครับความเร็วนี่แบบเต็มที่เลยนะโหมดสปอร์ตเร่ง 70-80 นะครับบริเวณจุดนี้นะครับบริเวณไร่ส้มชมัยพรนะครับเริ่มมีขายของแล้วใกล้เข้าฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้คนก็เริ่มมานอนเต็นท์กันเยอะแล้วนะครับข้างบนมาอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็เริ่มมากันเยอะแล้วรู้สึกว่าพุ่งดีมากเลยครับสำหรับโหมดสปอร์ตโอ้โหขับในโหมดคอมฟอร์ตมาตลอดนี่แบบแรงช่วงขึ้นเขาจะเป็นยังไงนะนี่แบบสบายๆเลยนะครับแรงมาเต็มมากบรรทุกหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันแล้วนะครับหรือใครมาจริงจะบรรทุกมาเยอะกว่านี้หน่อยผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาแต่มีอย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกนะครับถ้าในอนาคตเนี่ยมีจุดชาร์จก่อนทางขึ้นเขานะครับสำหรับรถแบตไซส์เล็กๆเนี่ยควรชาร์จแบตให้ได้เยอะที่สุดก่อนขับขึ้นเขานะครับพอแบตเตอรี่เหลือน้อยลงเนี่ยก็มีผลต่อกำลังของมอเตอร์นะครับแรงดันที่จ่ายออกมาจากแบตเตอรี่มันจะน้อยลงยิ่งเป็นแบต LFP ด้วยแรงดันก็จะต่ำลงนะครับอัตราเร่งเนี่ยก็จะน้อยลงเดี๋ยวดูนะครับเราขึ้นไปเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ช่วงนี้เนี่ยอัตราเร่งยังดีอยู่นะครับแล้วมันยังไม่ใช่บริเวณที่ชันมากด้วยนะเดี๋ยวรอดูช่วงชันมากๆนะครับจุดนี้นะครับโค้งหักศอกแรกแล้วก็ชันมากๆนะครับเข้าโค้งแบบใกล้ๆเลยผมลองหยุดออกตัวให้นะครับตรงนี้เราออกตัวแค่แบบธรรมดานะครับผมจะไม่กระทืบค่อยๆเล็งออกเหมือนว่าเรามาเที่ยวจริงๆแล้วต้องหยุดโอ้โหมันก็ดึงดีอยู่นะครับค่อยๆกดคันเร่งลงไปเรื่อยๆแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมหยุดบริเวณเนินชันแล้วก็กระทืบคันเร่งออกให้ดูบางคนดูแล้วก็เข้าใจผิดนะครับเขาก็ถามว่าทำไมต้องกระทืบคันเร่งออกไม่กระทืบออกได้ไหมอันนั้นแค่ลองดูเฉยๆนะครับคราวนี้ก็เลยลองกระทืบแค่ช่วงเนินแรกก็พอนะครับหลังจากนี้ก็ลองแบบธรรมดาถ้าเราต้องหยุดบริเวณเนินชันค่อยๆเหยียบคันเร่งลงไปได้เลยนะครับมันจะออกตัวได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะสำหรับรถมอเตอร์เดี่ยวนะครับมันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ออกไปถ้าเราเหยียบกระทืบลงไปเลยเนี่ยมันก็แบบจึ๊กอยู่เฉยๆแหละแล้วมันก็ค่อยๆออกไปเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนอกจากรถที่เป็น Dual Motor นะครับเหยียบคันเร่งลงไปแรงๆมันก็พุ่งออกไปได้เลยสำหรับบริเวณเนินชันนะครับเสียงแตรดังดีเลยนะครับผมมีเปิดไฟเลี้ยวซะด้วย ชินนะครับเวลาเลี้ยวลองแตรทีหนึ่งนะครับลองเนินชันตรงจุดนี้ที่ความเร็วต่ำถ้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเปิดกล้องขึ้นมานะครับเหยียบเบรกก่อนนะครับไม่งั้นรถจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆเหยียบเบรกรถหยุดอยู่กับที่นะครับเราค่อยๆเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปรู้สึกได้ถึงอาการดึงเลยนะครับถ้าออกตัวแบบนี้เนี่ยแรงมาก ถ้าเรากระทืบลงไปมันจะหยุดนิ่งก่อนนะครับโอ้โหแรงเหลือๆนะครับฟังจากเสียงผมได้เลย ต้องพยายามบังคับรถอยู่นะเวลามันดึงแรงๆนะครับโอ้ยล้อฟรีครับอาจจะต้องเลือกยางดีๆหน่อยถ้าเราต้องขับช่วงหน้าฝน
ถนนขึ้นเนินแบบนี้นะครับนี่ขนาดถนนแห้งๆนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเราบรรทุกน้ำหนักมาข้างหลังนะครับน้ำหนักกดก็อยู่ด้านท้ายด้วยแล้วมันขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังมอเตอร์เหลือเฟือนะครับปูนสไลด์ไปมานะครับซ้ายขวาบริเวณจุดเมื่อกี้มีหลุมนะครับคันนี้ก็ดีหน่อยนะยางแก้มหนาอยู่นะครับยังไม่หน้าหวาดเสียวเท่าแก้มบางๆใช้ความเร็วประมาณ 50-60 นะครับพุ่งขึ้นมา 70 แล้วคือถ้าไม่มี Head Up Display เนี่ยผมจะไม่ได้ก้มมองนะคันนี้มี Head Up Display ก็เลยเห็นความเร็วได้ง่ายนี่ขึ้นเนินชันบริเวณนี้แบบชันๆเลยนะครับถ้าเหยียบคันเร่งลงไปลึกอ่ะมันจะมีอาการล้อฟรีนะสบายครับขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วแต่ยังเหลือชันหนักๆอยู่ด้านหน้าอีกโอ้โหแดดแรงมากมองไม่เห็นโอ้ยล้อฟรีครับกดคันเร่งเราเลี้ยงคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยนะครับโหกำลังเหลือนะ80แล้วแป๊บเดียวเองนะครับคือพอมี Head Up Display นี่สะดวกดีนะไม่ต้องก้มลงมามองความเร็วครับเราเห็นความเร็วจากบนกระจกได้เลยข้างหน้านั้นเดี๋ยวจะมีสเต็ปนะครับที่เป็นสเต็ปอยู่ต้องชะลอก่อนเดี๋ยวมันจะกระแทกแรงเดี๋ยวลองชะลอสักประมาณนี้ให้ดูด้านหน้ารถนะครับปึ๊บมันจะเด้งประมาณ2ทีแบบนี้นะครับโอ้ต่อเนื่องมากๆเลยความเร็ว70 80รู้สึกว่ากำลังเหลืออยู่เลยนะครับโอ้โหแบตเราเหลือ 44% กำลังยังดีอยู่เลยอะเข้าโค้งแบบใกล้ๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเป็นรถน้ำมันอยู่บางทีเวลาเข้าโค้งต้องตีโค้งกว้างๆจะได้มีแรงส่งอันนี้เข้าแบบใกล้ๆโอ้โหหินตกลงมานะครับได้ยินเสียง ล้อฟรีไหมครับล้อมันฟรีนะยางไม่ค่อยเกาะมากเท่าไหร่โอ้ยแรงยังดีอยู่ยันเนินสุดท้ายเลยนะครับสุดยอดมากลองดูตรงนี้นะครับเข้าโค้งแบบใกล้ๆแล้วผมจะเร่งความเร็วที่เนินนี้นะโอ้ย เสียงล้อฟรีโอ้โห90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสุดมากกำลังยังเหลืออยู่เลยนะขนาดว่าเมื่อคืนที่แบตเหลือน้อยๆเนี่ยผมลองเร่งความเร็วอัตราเร่งยังดีอยู่เลยนะครับคันนี้นี่ใช้ได้เลยแบต 42% กำลังมอเตอร์ยังดีอยู่เลยนะครับแสดงว่าแรงดันที่จ่ายออกมาจากแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังสูงอยู่นะแล้วก็มอเตอร์ก็ทำงานได้ดีเลยการระบายความร้อนทำได้ดีนะครับขับขึ้นเนินชันมาขนาดนี้มีหยุดออกตัวอยู่ก็หลายครั้งแล้วผมก็เร่งความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆขนาดนี้นะครับมอเตอร์ไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิภายนอก22 องศานะครับถ้าไม่มีแดดเนี่ยผมว่าเย็นสบายดีเลยนะแต่ว่าแดดแรงนะครับแล้วก็บริเวณจุดชมวิววันนี้รถเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับแต่มันเป็นช่วงหยุดยาวพอดีนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้เริ่มกลับบ้านกันหรือยังหยุดมาตั้งแต่วันพฤหัสนะครับก็มีรถอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะมากแดดยังแรงอยู่เลยนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวเราทดสอบขับลงเนินชันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 42% เองมีแววจะต้องแวะชาร์จขากลับหรือเปล่าแบตเตอรี่เหลือ 42% นะครับแล้วก็ลองดูกราฟนี่นะครับช่วงขับขึ้นเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่มาขึ้นดอยหนักๆและเหยียบต่อเนื่องกราฟชนจนเป็นเส้นตรงเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่เราขับขึ้นยาวๆมาเลยเนี่ยตรงนี้ชิด60 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับจริงๆเนี่ย
มันสามารถสูงกว่านี้ได้อีกแต่ว่ากราฟมันสุดแล้วพอดีนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตั้งแต่เชียงใหม่มาถึงจุดนี้ 19.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดที่เห็นแล้วนะครับถ้าไม่มีการขึ้นเขาแบบนี้เนี่ยไม่เคยขึ้นมาถึงตัวเลข19แบบนี้ให้เห็นนะครับสำหรับเฉลี่ยรวมระดับ100กว่ากิโลเมตรนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนทดสอบขับลงโดยใช้ Hill Descent Control นะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ39ถึง46องศานะครับสำหรับจานเบรกหน้าแล้วก็มาดูที่จานเบรกหลังอุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่ประมาณ36ถึง39นะครับก็คือทั้งหน้าและหลังตอนนี้ไม่เกิน50องศานะครับทดสอบขับลงโดยใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับเปลี่ยนมาใช้งานโหมดนุ่มสบายนะครับโหมดคอมฟอร์ตแล้วก็ตรงนี้นะครับควบคุมความเร็วของรถโดยอัตโนมัติขณะลงทางลาดชันเดี๋ยวเราลองใช้งานโหมดนี้ดูนะครับเมื่อเปิดระบบขึ้นมาเนี่ยจะมีรูปรถลงทางชันขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะครับอยู่ที่นิ้วชี้ผมตรงนี้สำหรับระบบนี้เนี่ยเอาไว้ลงทางลาดชันที่เป็นพวกถนนดินนะครับหรือว่าเป็นมีหินเนี่ยเวลาเราขับลงแล้วก็แบบหน้าปักลงไปเลยนะครับแบบนั้นเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกไม่ชินมันอาจจะลื่นถลายได้เหมาะกับการใช้งานโหมดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางลาดยางแบบนี้เนี่ยรถไฟฟ้าให้ใช้ระบบรีเจนลงตามปกตินะครับขับลงแล้วก็สังเกตค่าการรีเจนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับหากเป็นระบบ Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นไงบ้างนะครับเริ่มลงเนินชันจากจุดนี้นะครับผมสังเกตว่าค่าการรีเจนเป็น0กิโลวัตต์เลยนะครับไม่มีขีดการรีเจนขึ้นสักนิดเลยแล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถลงทางชันจะติดค้างเป็นสีเขียวนะครับช่วงที่ระบบยังไม่ทำงานเนี่ยจะเป็นสีดำถ้าแบบนี้เนี่ยผมว่าจานเบรกน่าจะร้อนมากนะครับแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปด้วยรีเจนจะกลับมาทำงานนะครับช่วงที่เราเหยียบเบรกลงไปแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีรถมาเดี๋ยวผมจะหลบให้เขาลงไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทดสอบ Hill Descent Controlระบบนี้นะครับจะทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมานะครับถ้าเราเร่งคันเร่งเนี่ยความเร็วสูงกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบก็จะหยุดทำงานชั่วคราวนะครับสัญลักษณ์จะกลายเป็นสีดำตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับความเร็วอยู่ที่22กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าการรีเจนนี่คือเป็น0กิโลวัตต์เลยนะครับอย่างของ Seeker เนี่ยที่อยู่ในเครือ Geely นะครับขับลงทางชันเขายังเอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยพอสมควรนะจานเบรกไม่ร้อนมากนะครับแต่ของ Geely เองเนี่ย0กิโลวัตต์เลยนะครับขาขึ้นเนี่ยยังดีหน่อยนะที่ใช้งานระบบคล้ายๆกันนะครับทางชันรถไม่ไหลถอยหลังแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ขึ้นเนินเองได้แต่ว่าช่วงลงนี้คือเบรกล้วนๆนะครับน่าจะได้เห็นจานเบรกร้อนแน่ทดสอบให้ดูนะครับถ้ามาเที่ยวแบบดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางแบบนี้นะครับหรือดอยอื่นๆที่เป็นทางลาดยางเนี่ยแล้วขับลงทางชันยาวๆแบบ 4-5 กิโลเมตรนะครับไม่ควรใช้ระบบนี้นะครับถ้ากิโลเมตรนึงเนี่ยยังพอไหวนะครับถ้าอยากจะใช้แต่สำหรับรถไฟฟ้านะครับให้เหยียบเบรกแล้วก็สังเกตที่ค่าการรีเจนเขาใช้มอเตอร์มาหน่วงความเร็วขณะลงทางชันแล้วก็ได้ไฟกลับเข้ามาด้วยนะครับถ้าลงแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไฟกลับเข้ามาเลยนะครับแบตเตอรี่เหลือเท่าเดิม 42% นะครับเดี๋ยวผมเอากระจกลงไว้นิดนึงด้วยดีกว่าใช้เบรกเยอะแบบนี้เผื่อว่าจานเบรกร้อนไปก่อนนะครับเราจะได้กลิ่นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของผ้าเบรกด้วยนะครับการทนความร้อนไม่เหมือนกันก็มีบางยี่ห้อที่ผมทดสอบลง Hill Descent Control แบบนี้แหละไปบริเวณจุดพักรถนะครับมันไม่ได้ไกลมากเลยควันขึ้นเลยนะครับที่ผ้าเบรกค่าการรีเจนเป็น0กิโลวัตต์นะครับผมลองเร่งความเร็วไปถ้าความเร็วยังไม่เกิน40นะครับระบบจะกลับมาทำงานแล้วก็ชะลอความเร็วพอเป็นความเร็วเกิน40ถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ย
รีเจนลบ88กิโลวัตต์เลยนะครับถ้าเราลงด้วยการรีเจนตอนนี้รีเจนกลับมาทำงานนะครับเมื่อความเร็วเกิน40แล้วก็ผมจะชะลอให้ความเร็วต่ำกว่า40นะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเมื่อกี้พอเราขับความเร็วสูงขึ้นไปแล้วนะครับระบบ Hill Descent Control เนี่ยเขาปิดไปเลยนะสัญลักษณ์หายไปแล้วนะครับเปิดกลับมาใหม่นะครับทดสอบต่ออีกสักนิดนึงใกล้จะถึงจุดพักรถแล้วนะครับแล้วก็เวลาเป็นทางราบนะครับระบบเขาก็จะหยุดทำงานชั่วคราวแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ราบนะสายตามองเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะไม่ชันมากนะครับตรงจุดที่ผ่านมาเมื่อกี้แต่ยังเป็นทางชันอยู่นะครับผลโค้งนี้ก็จะถึงจุดพักรถแล้วนะครับเดี๋ยวจะวัดอุณหภูมิจานเบรกกันดูว่าขึ้นไปอยู่กี่องศานะครับตรงนี้เหยียบเบรกผมว่าได้กลิ่นผ้าเบรกอยู่นะครับมีแววว่า190ขึ้นนะควันขึ้นเลยนะครับใช้เบรกล้วนๆนะคันนี้ขนาดมีช่วงหนึ่งที่เมื่อกี้เราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับแล้วก็ใช้รีเจนแทนมีควันออกมาหน่อยๆนะตอนที่ผมเปิดรถออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันอุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับ190องศาเพราะว่าเขาใช้เบรกล้วนๆนะครับอันนี้ได้ทดสอบให้ดูนะครับลงเขาแบบนี้ไม่ควรใช้นะครับ Hill Descent Control คิดดูว่าถ้าเราลงแบบนี้ไปจนถึงด้านล่างนะครับมันร้อนกว่านี้แน่ๆเบรกหลัง163นะครับสำหรับเบรกหลังเนี่ยจะไม่ร้อนเท่าด้านหน้านะครับเพราะว่าช่วงลงเนี่ยด้านหน้ามันจะรับน้ำหนักไว้เยอะกว่านะครับลงทางชันจะรับภาระโหลดไว้เยอะกว่าแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับก็น่าจะใกล้เคียงกันนะประมาณ160องศาสำหรับจานเบรกหน้า138ถึง190องศานะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกกันไปแล้วนะครับว่าลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยจานเบรกจะร้อนมากนะครับคราวนี้ขับขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับจะขึ้นในโหมด Comfort นะครับรอบแรกเราขึ้นในโหมด Sport เนี่ยกำลังเหลือๆนะลองขึ้นแบบ Comfort ธรรมดาเลยไม่ต้องเปลี่ยนเป็น Sport นะครับซึ่งการขับขึ้นเนี่ยถ้าเราเร่งคันเร่งขึ้นไปธรรมดานะครับ40 50 60แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดเลยนะครับถึงแม้จะบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเร่งความเร็วแป๊บเดียวก็ขึ้นมา50 60แล้วนะเนี่ยบริเวณเนินชันจุดนี้นะครับชันแบบยาวๆเลยเรากดคันเร่งต่อเนื่องนะครับขึ้นมาแล้ว50 60นะครับนี่นะครับจุดนี้ที่จะเป็นเนินชันยาวๆบริเวณเนินนี้นะครับถ้ารถคันไหนมอเตอร์อุณหภูมิสูงก่อนเนี่ยจะมาหยุดอยู่แถวตรงนี้นะครับเราหยุดแค่แป๊บหนึ่งนะสักไม่เกิน 3-5 นาทีนะครับอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะลดลงก็สามารถขับขึ้นต่อได้นะครับเขาจะมีระบบเซฟตี้เอาไว้ถ้าอุณหภูมิมอเตอร์สูงมากจะต้องตัดการทำงานออกไปก่อนนะครับไม่งั้นมันร้อนมากๆมันจะไหม้ได้แค่โหมดคอมฟอร์ตก็สบายๆแล้วนะครับมีรถลงมาพอดีเล็งออกตัวบริเวณเนินชันจุดนี้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่เราทดสอบกันบริเวณที่มันเป็นชันมากๆเลยนะกดคันเร่งลงไปลึกๆนี่ครับพุ่งออกไปเลยนะคือมันจะไม่แบบแรงมาเต็มเหมือนโหมดสปอร์ตนะครับเลยไม่ค่อยมีอาการล้อฟรีสักเท่าไหร่ลองดูจุดนี้นะครับผมเข้าใกล้ๆโค้งเลยเนี่ยแล้วก็เร่งมีอาการล้อฟรีนิดเดียว
นี่ อันนี้ไม่นิดละพุ่งขึ้นไปเลยนะครับความเร็ว90นะแตะ90ได้เหมือนกันเลยนะครับคือกำลังเหลือๆนะแล้วก็แบตเหลือหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวตอนผมขับกลับมีสิทธิ์จะได้แวะชาร์จหรือเปล่าคันนี้แบตเหลือ38นะครับแล้วเดี๋ยวคงจอดอยู่ข้างบนสักแป๊บหนึ่งแหละก่อนขับลงนะครับเริ่มมีเมฆบ้างแล้วนะครับถ้ามีเมฆเนี่ยอากาศกำลังดีเลยครับ20องศาแต่ถ้าแดดออกเนี่ยมันร้อนแดดครับอากาศเย็นดีแต่ว่าแดดก็แรงนะครับหายห่วงนะครับสำหรับ Geely EX5 ขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับเมื่อกี้ผมขับเหยียบเส้นเลนแบบนี้นะครับเลยเตือนขึ้นมาถึงได้สบายนะครับเดี๋ยวเข้าไปจอดบริเวณด้านในนู้นดีกว่าระหว่างที่รอให้อุณหภูมิจันทร์เบรกเย็นนะครับแล้วก็ชมวิวอยู่แถวนี้สักพักนะครับก่อนจะขับกลับเชียงใหม่คันนี้แก้มยางหนาหน่อยขับเข้ามาบริเวณนี้ก็ไม่ถึงกับเสียวมากนะครับก็ต้องระวังนิดนึงมันเป็นหินอยู่เยอะนะครับขับขึ้นมารอบนี้เนี่ยแบตเตอรี่ใช้ไปประมาณ 3-4% นะครับก่อนลงมี42แต่ว่าจอดอยู่บริเวณนั้นด้วยแป๊บหนึ่งก็อยู่ราวๆ 3-4% นะครับมาดูที่ด้านท้ายนะครับก่อนที่จะออกจากกรุงเทพเนี่ยผมถ่ายให้ดูว่าข้างหลังเราเก็บปูนไว้ทั้งหมด6ถุงอยู่ข้างบน2แล้วก็อยู่ข้างล่าง4ตอนนี้เนี่ยผมลองเอาใส่ข้างหลังเข้าไปเพิ่มนะครับข้างล่างเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด8นะครับอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยแถวละ3เป็น6นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้อีก2เป็น8เก็บของได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับคันนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่เก็บของตรงเนี้ยมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับอันนี้แค่เอามาใส่ให้ดูแต่เดี๋ยวตอนที่ขับรถเนี่ยเอากลับไปไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับกลัวว่ามันจะหนักเกินน้ำหนักที่เขาสามารถรับได้นะครับตอนนี้ผมพับเบาะด้านหน้านะครับให้มาต่อกับเบาะด้านหลังโดยถอดพนักพิงศีรษะของเบาะผู้โดยสารด้านหน้าออกนะครับมันสามารถต่อกันแบบนี้ได้เลยพับเบาะแบบนี้นะครับแล้วมาจอดชมวิวบนดอยอ่างขางเปิดซันรูฟด้วยนะครับคันนี้สามารถเปิดกระจกซันรูฟด้านบนได้แล้วก็เปิดกระจกด้านข้างนะครับให้ลมเนี่ยมันพัดผ่านไปก็เย็นสบายดีนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอก20องศาแต่ว่ายังแดดอยู่นะครับถ้าเราไม่โดนแดดเนี่ยอากาศเย็นดีเลยนะครับนี่ก็ประมาณเกือบ5โมงแล้วเดี๋ยวสัก5โมงเนี่ยก็น่าจะแดดหมดแล้วนะครับนั่งชิลๆดูวิวด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ลำโพงคันนี้เนี่ยเสียงดีเลยนะครับลำโพงที่ให้มาขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่รวมถึงเชียงใหม่มาอ่างขางเนี่ยฟังเพลงมายาวๆเลยนะครับคันนี้โดยรวมมีพื้นที่เก็บของด้านหลังเยอะมีตรงนี้แล้วก็สามารถพับเนี่ยเบาะให้เป็นแบบนี้ได้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวนะมีที่เก็บของเยอะแล้วก็ยังสามารถพับเบาะทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับมาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับที่ผมพับเบาะไว้ตอนนี้เนี่ยที่พับไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดูจากมุมมองนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขามีอุปกรณ์เสริมขายหรือเปล่าหรือเราอาจจะหาซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับถ้าของ Ion เนี่ยก็จะมีนะวางให้มันเป็นแบนราบนะครับเราสามารถนอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปพับด้านหลังนะครับถ้าแบบนี้มันก็สะดวกดีนะครับด้านหลังก็เอาไว้เก็บของแล้วก็พับตรงนี้นอนยาวๆเลยนะครับสำหรับพนักพิงตรงนี้เนี่ยไม่สามารถปรับเอนเพิ่มได้แต่ว่าองศาที่เขาปรับมาตอนนี้นะครับที่เขาทำมาเนี่ยก็นั่งสบายดีนะครับด้านข้างประตูตรงนี้สามารถเก็บมือถือไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มปรับกระจกขึ้นลงแล้วก็ตรงนี้ที่เก็บของนะครับสามารถเก็บแก้วน้ำขวดน้ำที่บริเวณนี้ได้ตำแหน่งตรงนี้ก็ทำมาดีนะครับรับกับแขนที่เราวางไว้ตรงนี้ก็มีตำแหน่งคาร์ซีทนะครับรวมถึงที่วางแขนตรงกลางนี้นะครับมีที่วางแก้วให้มาด้วยแล้วก็มาดูที่ตรงนี้มีแอร์นะครับแอร์แยกซ้ายขวานะครับปรับแยกซ้ายขวาแล้วก็ปิดไว้ได้ด้านใต้นะครับก็จะมี USB A USB C ให้มาอย่างละ1ช่องนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ย
ถือว่ากว้างดีเลยนะครับผมเอาถุงปูนเข้ามาวางแล้วเนี่ยมันยังเหลือที่นะครับบางคันวางแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมีลิ้นชักให้มาด้วยรับน้ำหนักได้สูงสุด 3.5 กิโลกรัมนะครับและที่เก็บของตรงกลางตรงนี้ที่ผมบอกไปว่าเขาใช้แอร์นะครับพัดผ่านด้านข้างตรงนี้ก็จะเย็นเลยนะครับเอาน้ำเก็บไว้เนี่ยอุณหภูมิอยู่10 กว่าองศานะครับแล้วก็มาดูวิวกันครับวิวที่ผมเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับเปิดรับอากาศเย็นๆจากด้านบนหรือว่าเราจะเปิดกระจกรอบคันได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ที่ผมบอกไปนะครับลำโพงเสียงดีเลยนะครับลำโพงที่ให้มาดูวิวจากด้านบนหลังคานะครับวิวที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยขับไปเที่ยวเนี่ยดีเลยนะครับที่เก็บของก็เยอะแล้วก็มีฟังก์ชันในการพับเบาะแบบนี้มาด้วยนะครับและที่พิเศษเลยของคันนี้นะครับก็คือเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับมีที่รองน่องตรงนี้มาด้วยปรับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับแบบนี้นี่นั่งทางไกลหรือว่ามานั่งชมวิวแบบนี้สบายดีเลยนะครับดูหลังจากเราปรับบริเวณตรงนั้นขึ้นมาแล้วอันนี้มีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับฝั่งคนขับไม่มีให้มานะครับดูวิวด้านหน้ารถเราหน่อยวิวกำลังดีเลยนะครับอุณหภูมิตอนนี้เริ่มต่ำกว่า20 องศาแล้วนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับตอนนี้6 โมงเย็นอุณหภูมิภายนอก18 องศาอุณหภูมิจานเบรกหน้า21 องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลัง19 ถึง 20 องศานะครับเบรกเย็นมากเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปแล้วก็มาดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับ6 โมงเย็นพอดีนะครับตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่18 องศานะครับรอบนี้เราจะขับลงแบบใช้งานรีเจนแล้วก็มาดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับวันนี้เนี่ยดูวิวเพลินๆแล้วก็พอเป็นหน้าหนาวนะครับมันมืดเร็วนะ6 โมงนี่มืดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหมอกเพียบเลยนะครับมองไปด้านหน้าน่าจะพอเห็นหมอกที่กำลังผ่านบริเวณถนนอยู่ตอนนี้เลยนะครับมาดูที่การตั้งค่านะครับผมจะใช้เป็นรีเจนแบบหนักสุดเป็นรีเจนสูงนะครับการรีเจนเนี่ยช่วงที่ขับมาเห็นตัวเลขสูงสุดลบ130 กิโลวัตต์นะครับช่วงที่ขับมาจากเชียงใหม่เชียงดาวแล้วก็มาฝางนะครับลองที่ความเร็วต่ำบริเวณนี้ก่อนนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมาคือถ้าเป็นความเร็วต่ำๆเนี่ยการรีเจนมันจะทำได้น้อยเขาก็จะใช้เบรกเข้ามาช่วยด้วยนะครับที่ความเร็วประมาณไม่ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรีเจนไม่ถึง-10 กิโลวัตต์นะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกลงไปก่อนเขาจะใช้มอเตอร์มาช่วยหน่วงความเร็วแต่ถ้ามันหน่วงไม่พอนะครับก็จะเอาเบรกเข้ามาช่วยนะครับให้รถสามารถหยุดนิ่งได้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 37% นะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มทดสอบจากบริเวณจุดนี้ตั้งค่าการรีเจนไว้เป็นสูงนะครับลองที่ความเร็วต่ำที่ความเร็วต่ำกว่า10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยค่าการรีเจนจะน้อยมากเพราะว่ารถขับช้านะครับมอเตอร์มันก็ไม่สามารถรีเจนได้แรงนะครับต้องให้ความเร็วขึ้นมาประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าการรีเจนประมาณ-18 -19 กิโลวัตต์นะครับเผื่อว่าเวลาที่เราลงเขาเนี่ยอย่างน้อยควรจะให้ความเร็วเนี่ยอยู่แถวๆ20 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับแล้วก็เหยียบเบรกให้รีเจนทำงานนะครับสังเกตที่ค่าการรีเจนยิ่งมากยิ่งดีนะครับเวลาขับลงเขาบางเส้นทางนะครับอย่างเช่นแม่กำปองทางเขาค่อนข้างแคบนะครับบางจุดเนี่ยเวลาลงมันต้องใช้ความเร็วต่ำถ้าความเร็วต่ำมากๆก็จะไปใช้เบรกร่วมด้วยนะครับอุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะสูงขึ้นมาสักหน่อยแต่ให้เราสังเกตค่าการรีเจนนะครับผมเคยเอา BYD ตอนนั้นยังไม่รู้นะครับเราก็ขับลงความเร็วต่ำๆมัวแต่เหยียบเบรกอยู่เข้าใจว่ามันจะต้องรีเจนแต่กลายเป็นว่าพอความเร็วต่ำเนี่ยมันไม่สามารถรีเจนได้แรงนะครับอุณหภูมิจานเบรกก็จะสูงขึ้นไปสักหน่อยแต่ถ้าเป็นถนนกว้างๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถปล่อยให้รถลงด้วยความเร็ว20 30 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ให้รถไหลลงเร็วๆไปก่อนนะครับแล้วก็เหยียบเบรกลงไปเนี่ยรีเจนประมาณ-46 กิโลวัตต์นะครับคือให้รถไหลลงไปได้แต่ว่าความเร็วสักไม่เกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังปลอดภัยช่วงขับลงทางชันแบบนี้นะครับไฟหน้าคันนี้เนี่ยสว่างดีนะครับแล้วก็หมอก
พัดมาเต็มเลยบริเวณนี้ดูช่วงด้านหน้านี้นะครับบริเวณนี้ยกเท้าออกจากเบรกนะครับรีเจนประมาณ-18 -21 กิโลวัตต์การรีเจนช่วงที่ไหลลงเนี่ยมันเหมือนว่ารีเจนไม่แรงนะครับเราจะต้องเหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปเนี่ยรีเจน-67 กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยให้สังเกตค่าการรีเจนเราเหยียบเบรกไว้ได้เลยนะครับถ้ารีเจนยังขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ยก็มอเตอร์จะหน่วงความเร็วแล้วก็ปั่นไฟกลับเข้าให้แบตเตอรี่เรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงทางชันเหยียบเบรกแล้วค่ารีเจนกลายเป็น0กิโลวัตต์หรือ 0% อันนั้นให้สังเกตดูด้วยนะครับอาจจะมีอะไรผิดปกติละเพราะว่าไม่รีเจนนะครับเหมือนตอนที่ลงด้วยระบบ Hill Descent Control นะครับค่าการรีเจนเป็น0ใช้เบรกเป็นหลักนะครับอุณหภูมิจานเบรกเลยร้อนมากนะครับลงช่วงกลางคืนแบบนี้นี่ต้องคอยระวังจุดเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็มีหินวางอยู่ข้างทางนะครับรถบางคันเขาอาจจะเอาหินมาไว้รองบริเวณล้อช่วงที่หยุดตามเนินชันลงมานิดนึงเนี่ยได้แบตเตอรี่มา 1% แล้วนะครับลงไปเนี่ยเราควรจะมีแบตอยู่สัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์มันจะสบายใจหน่อยนะครับในการขับกลับเชียงใหม่นี่นะครับขับมาถึงจุดพักรถเนี่ยได้แบตเตอรี่กลับมาแล้ว 2% นะครับขึ้นมาเป็น 39%คือรถที่เป็นแบตเตอรี่ไซส์เล็กเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์กลับมาเร็วนะครับแล้วก็ช่วงที่ขับขึ้นมันก็จะดูว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงไปเยอะพอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะหายไปเยอะนะครับถ้าแบตเตอรี่ความจุน้อยๆแต่ถ้าแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ๆเวลาขึ้นเวลาลงเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะลดลงไปน้อยเวลาลงก็เหมือนว่าได้กลับมาน้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่พอเรามาคิดเป็นปริมาณไฟที่ได้กลับมาเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะครับรถที่แบตเตอรี่ประมาณ80 ถึง 100 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยก็ได้ไฟกลับมาประมาณ 4-5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับคันนี้เนี่ย 1% มันประมาณ0.59 ถึง 0.6 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเดี๋ยวเราดูว่าขับลงไปเนี่ยจะได้กลับมาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลองคูณกันดูจุดเมื่อกี้ยังมีหินออกมาวางนะครับผมเลยต้องขับให้ห่างๆบริเวณไหลทางนะครับขับไปเหยียบโดนหินนี่ก็อันตรายต่อยางนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้คือไฟสูงเปิดอยู่ด้วยนะครับตัวไฟสูงออโต้ผมเปิดกระจกไว้ด้วยนะครับอาจจะมีเสียงลมเข้าไปด้วยอยู่เพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นดีนะครับ18 องศาก็เลยไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ขับลงรับอากาศภายนอกไปด้วยนะครับไฟหน้าสว่างดีเลยนะครับขับเส้นทางแบบนี้มีบริเวณเนินชันตัว S นะครับคือถ้าลงค่ำๆแบบนี้เนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นบริเวณในโค้งนะครับผมเลยต้องตีวงออกไปไกลหน่อยปล่อยรถไหลๆแบบนี้นะครับรีเจนประมาณ-34 กิโลวัตต์เหยียบเบรกลงไปรีเจน-75 กิโลวัตต์นะครับถ้าจะเห็นค่าการรีเจนแบบสูงๆเนี่ยต้องขับแบบความเร็วสูงนะครับในถนนสายหลักถ้าเป็นช่วงกำลังลงเนินชันแล้วเราเหยียบเบรกพอดีจะเห็นตัวเลขแบบ-100 กิโลวัตต์ได้ไม่ยากเลยแต่ถ้าเป็นทางแบบนี้เนี่ยความเร็วไม่ได้สูงมากพอเราเหยียบเบรกลงไปสักแป๊บเดียวเนี่ยความเร็วก็ลดลงแล้วค่าการรีเจนก็เลยไม่ได้เห็นแบบสูงมากๆเหมือนในเส้นทางหลักนะครับที่ผมเห็นคือประมาณ-130 กิโลวัตต์ตรงจุดนี้เป็นทางชันยาวๆนะครับแล้วก็ลองเหยียบเบรกดูก็ประมาณ-70 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวไว้ตรงช่วงโค้งสุดท้ายนะครับมันจะเป็นทางตรงยาวๆหลังจากที่เราผ่านโค้งหักศอกไปแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วถ้าเจอถนน
บริเวณตรงนี้นะครับที่มันถนนไม่ดีนะก็คือมาถึงจุดนี้แล้วนะครับอีก2โค้งได้แบตกลับมา 4% แล้วนะครับ 4% เนี่ยก็ประมาณ 2.4 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วนะครับพอความเร็วต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไฟสูงออโต้ปิดลงไปนะครับปิดลงไปแล้วเมื่อกี้พอความเร็วแบบขึ้นมาใกล้ๆ40ไฟสูงออโต้ก็เปิดขึ้นมาเดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้พอความเร็ว40ไฟสูงออโต้ก็เปิดนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ลองเหยียบเบรกลบ80 กิโลวัตต์มองไม่ค่อยเห็นด้านหน้าแล้วก็มันเป็นช่วงทางโค้งนะครับไม่กล้าเร่งความเร็วขึ้นสูงมากลองบริเวณจุดนี้นะครับมองเห็นข้างหน้าไกลหน่อยแล้วก็เหยียบเบรกยาวๆลบ105 กิโลวัตต์ประมาณนี้นะครับโค้งแล้วช่วงกลางคืนเนี่ยอย่างน้อยยังพอเห็นไฟนะครับถ้ามีรถมาด้านหน้า6:20 นาทีแทบจะมืดเหมือนกลางคืนแล้วนะครับพอดีว่าบริเวณที่เราขับอยู่เนี่ยมันก็อยู่ในหุบเขาด้วยแล้วก็มีเมฆเยอะด้วยนะครับช่วงค่ำๆช่วงกลางวันนี้แดดร้อนๆเลยตรงนี้นะครับเร่งความเร็วแล้วก็เหยียบเบรกก็ประมาณลบ100 กว่ากิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกบริเวณไร่ส้มชมัยพรด้านหน้านี่ครับตอนนี้ก็มืดมากแล้วด้วยมาถึงไร่ส้มชมัยพรแล้วนะครับเดี๋ยวเราวัดดูอุณหภูมิจานเบรกกันสักหน่อยอุณหภูมิจานเบรกบริเวณจานนะครับจะอยู่ประมาณ67-68 องศานะครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยจะไปสะสมอยู่บริเวณขอบนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ100 องศาสำหรับจุดที่ร้อนที่สุดนะครับแต่นี่เราขับลงมาตั้งไกลแล้วนะครับคันนี้เนี่ยอาจจะเอาเบรกเข้ามาใช้งานด้วยในระดับหนึ่งนะครับทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาแต่อุณหภูมิจานเบรกหลังเนี่ยอยู่แค่ประมาณ60 องศานะครับไม่ได้ร้อนมากนะถ้าอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับจานเบรกหน้าจะร้อนกว่าเพราะว่ารับโหลดเยอะกว่าในช่วงที่ขับลงทางชันๆนะครับก็เห็นข้อแตกต่างเลยนะครับลงสั้นๆด้วย Hill Descent Control เนี่ยร้อนมากอันนี้เราลงมายาวๆเลยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่การทำงานของแต่ละยี่ห้อนะครับว่าเขาเซตให้ใช้เบรกกับใช้มอเตอร์หน่วงความเร็วช่วงลงทางชันขนาดไหนนะครับสำหรับอุณหภูมิที่ขึ้นมาประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเราลงมาแบบทางชันหนักๆแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบสูงมากๆนะครับได้เห็นความแตกต่างแล้วนะครับระหว่างการลงทางชันด้วยระบบช่วยลงทางลาดชันกับลงโดยการเหยียบเบรกตามปกติเพื่อให้มอเตอร์รีเจนหน่วงความเร็วนะครับอุณหภูมิต่างกันเยอะเลยนะถ้าดูบริเวณจานเบรกที่มันสัมผัสกับผ้าเบรกนะครับมันอยู่แค่ประมาณ60 องศานะครับแต่พอดีว่ามีอุณหภูมิที่มันสะสมอยู่บริเวณขอบเฉยๆที่ขึ้นไป100 องศาถ้าดูเฉพาะบริเวณตรงจานที่มันสัมผัสกับผ้าเบรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ40 องศานะครับก่อนเราขับลง20ลงมาบริเวณจุดนี้เพิ่มขึ้นไป60 กว่าและช่วงที่เราลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยนอกจากจะเบรกร้อนแล้วปริมาณไฟที่กลับเข้าแบตเตอรี่ก็ไม่ได้กลับคืนมาเลยนะครับอันนี้เนี่ยเราใช้ระบบรีเจนนะครับได้ไฟกลับคืนมาแล้ว 5% นะครับตอนนี้ 42% ละ 42เนี่ยน่าจะกลับเชียงใหม่ได้สบายๆแล้วนะครับไปถึงอาจจะแบตเตอรี่เหลือสัก 5% หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับบริเวณจุดนี้เป็นเนินชันสุดท้ายแล้วนะครับจุดที่เราทดสอบหยุดบริเวณเนินชันผมแตะเบรกค้างลงไปแบบนี้เลยนะรีเจนอยู่ประมาณ-45ถึง-50 กิโลวัตต์นะครับได้แบตกลับคืนมาประมาณ 6% นะครับไม่แน่ใจว่าขับต่อไปอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 44% หรือเปล่าถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับก็ได้ไฟกลับคืนมาประมาณ 3.6 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับโดยประมาณเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็น 44% สรุปว่าเราได้แบต
กลับคืนมา 7% นะครับ 7% เนี่ยก็คิดเป็นประมาณ 4.2 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าเป็นรถที่แบตไซส์ใหญ่ๆเนี่ยขับลงมาก็ได้แบตคืนมาประมาณ 4-5% นะครับพอเป็นแบตไซส์เล็กเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดูเหมือนจะได้เยอะแต่พอเราคิดเป็นปริมาณไฟเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับอาจจะต่างกันนิดนึงมาดูไฟหน้าของคันนี้ช่วงที่ขับทางโค้งเยอะๆนะครับเดี๋ยวพ้นจากบริเวณนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นถนนที่มืดๆนะครับเมื่อวานเนี่ยได้ถ่ายให้เห็นไฟหน้าช่วงที่ขับทางตรงนะครับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เดี๋ยวมาดูในเส้นทางโค้งที่มืดสนิทแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟสูงเมื่อวานเนี่ยช่วงขับทางถนนหลักนะครับถนนใหญ่แบบนั้นน่ะไม่ค่อยเจออาการว่าเปิดติดค้างขึ้นมานานๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยช่วงที่ขับผ่านหมู่บ้านนะครับที่ลงมาจากอ่างขางเนี่ยปรากฏว่าเจอนะครับหลายช่วงที่ไฟหน้าเปิดขึ้นมาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถ้าเวลาขับในช่วงผ่านหมู่บ้านเนี่ยไฟสูงเขาจะมีแบบเปิดพลาดขึ้นมาบ้างนะครับส่องไปหาคันหน้าแต่ช่วงที่ขับทางไกลถนนหลักใหญ่ๆนะครับเมื่อวานเนี่ยน้อยมากเลยนะที่จะมีอาการแบบว่าเปิดขึ้นมาใส่คันหน้านะครับช่วงนี้โค้งเยอะๆตรงนี้เนี่ยไฟหน้าสว่างดีนะครับแล้วก็เมื่อกี้พอมีรถมาเนี่ยเขาก็ดับลงนะสำหรับไฟสูงตอนนี้ก็ปิดลงแล้วนะครับแล้วก็พอเป็นถนนมืดๆแบบนี้นะครับไม่มีรถเนี่ยไฟสูงออโต้ก็เปิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวสังเกตช่วงที่มีรถสวนมานะว่าเขาจะดับลงเร็วขนาดไหนนะครับพอเห็นไฟหน้าเนี่ยขึ้นมาด้านหน้านะครับเขาก็ดับลงทันทีเลยกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 7% แล้วก็กำลังจะถึงที่โรงแรมนะครับเดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วจากความเร็ว60นะครับโอ้โห60นี่เร่งขึ้นมาถึง83ได้แบบเร็วเลยนะครับคันนี้นี่แบตเตอรี่เหลือน้อยนี่แรงยังดีอยู่เลยนะครับแบตเหลือ 7% นะครับกับระยะทางที่ขับไปวันนี้320กิโลเมตรเดี๋ยววันนี้จะได้ลองเสียบชาร์จแบบ11กิโลวัตต์ให้ดูนะครับหัวชาร์จว่างแล้วแบตเตอรี่เหลืออยู่ 7% นะครับแล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานระยะทาง320กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้เสียบชาร์จแบบ11กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟที่เห็นตรงนี้ 9.8 กิโลวัตต์มันเป็นกำลังไฟที่เข้าแบตเตอรี่ตรงๆเลยนะครับ 9.8 กิโลวัตต์ที่จ่ายออกมาจากหน้าตู้เนี่ยก็11กิโลวัตต์แล้วก็ใช้เวลาชาร์จจากประมาณ 6-7% นะครับ5ชั่วโมง51นาทีในการชาร์จเต็ม 100% นะครับเมื่อวานที่เราเสียบกับ7กิโลวัตต์อันนั้นใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงเกือบ9ชั่วโมงนะครับก็ต่างกันอยู่ประมาณ3ชั่วโมงเลยทีเดียวมาดูที่หน้าจอกลางนะครับกราฟิกระหว่างชาร์จสวยดีนะครับคันนี้แล้วก็ขีดตรงกลางนี้เนี่ยเวลาแบตเตอรี่มันใกล้ๆเต็มนะครับมันก็จะขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูไฟในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับบริเวณแผงด้านข้างประตูมีไฟแอมเบียนไลท์อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ไฟในห้องโดยสารที่ส่องลงมาจากบริเวณตรงกลางนะครับความสว่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าเบาะเป็นสีดำนะครับพอเบาะเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะดูดแสงหน่อยแล้วก็แอมเบียนไลท์ด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอระหว่างที่ชาร์จอยู่คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้บริเวณที่บังแดดนะครับมีไฟสีขาวที่ตำแหน่งตรงนี้ทีนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้ไม่มีแอมเบียนไลท์ติดขึ้นมานะครับแล้วก็ความสว่างภายในห้องโดยสารนี่นะครับเป็นไฟที่ส่องมาจากด้านข้างซ้ายและขวานะครับคราวนี้มาดูที่เก็บของด้านหลัง
ไฟที่ส่องป้ายทะเบียนเนี่ยเวลายกขึ้นนะครับมันก็จะส่องลงมาบริเวณพื้นด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยออกมาทางด้านหลังตรงนี้แล้วก็ไฟ1ดวงในที่เก็บของด้านหลังตรงนี้นะครับก็ส่องมาบริเวณนี้ได้ของกลับมาจากอ่างค้างด้วยนะครับมีอะโวคาโดกลับมาด้วยแล้วก็ดูปูนด้านล่างของเรานะครับตรงนี้มีบัวหิมะเพิ่มขึ้นมานะครับ2ถุงเวลาเราเปิดที่ปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับไฟด้านข้างเนี่ยก็ส่องลงไปด้านล่างพอดีเลยนะครับถือว่าเขาวางตำแหน่งมาไว้พอดีเลยดีไซน์มาเพื่อการนี้เลยมั้งผมว่าตำแหน่งไฟเนี่ยส่องลงมาที่เก็บของด้านล่างเลยนะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับวันนี้เดินทางกลับกรุงเทพตั้งแต่มานะครับไม่ต้องไปชาร์จสถานีด้านนอกเลยนะเสียบชาร์จโรงแรมอย่างเดียวนะครับเมื่อวานก็ขับจนแบตเกือบหมดเหมือนเดิมเท่ากับว่าเราขับไปกลับอ่างขาง350 บาทนะครับ320 กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ1 บาทนิดๆนะครับถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วที่ปลายทางเนี่ยมีเครื่องชาร์จก็สะดวกเลยนะครับเดินทางไปถึงเสียบชาร์จเช้ามาแบตเตอรี่เต็มก็ขับเที่ยวต่อได้เลยที่มูสโฮเทลเนี่ยมีทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับคิดราคาเหมาจ่าย350 บาทเผื่อว่าใครเดินทางมาเชียงใหม่ก็แวะมาพักได้นะครับติดกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เลยการเดินทางสะดวกแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าเตียงนอนสบายดีนะครับขากลับเนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ในช่วง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับกลางวันเนี่ยถ้าขับเข้าไปใกล้120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบางช่วงจะมีด่านจับความเร็วนะครับเดี๋ยวเผลอเกินขึ้นไป 1-2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่โดนปรับ500นะครับเราดูว่าใช้ความเร็วในช่วง110เนี่ยขากลับจะต้องไปแวะชาร์จที่ไหนนะครับวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนถนนคอนกรีตที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความดังเสียงจะอยู่ในช่วง60 เดซิเบลต้นๆนะครับก็อยู่ในระดับปานกลางนะแต่ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ลดลงมา60แล้วก็ต่ำกว่า60ถ้าเป็นพื้นถนนเรียบนะครับบนพื้นถนนคอนกรีตเนี่ยมันจะดังกว่าพื้นถนนลาดยางช่วงที่ขับผ่านรอยต่อนะครับโดยรวมการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่าเงียบดีนะครับแต่ถ้าเป็นความเร็วสัก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มได้ยินเสียงลมนะครับเสียงลมที่พัดผ่านสำหรับความดังเสียงในห้องโดยสารนะครับถ้าตัวเลขสามารถต่ำกว่า60 เดซิเบลได้เป็นส่วนใหญ่ที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะถือว่าเงียบดีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วง60ต้นๆเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ60 ถึง 63แต่ถ้ามากกว่า65 เดซิเบลขึ้นไปเนี่ยอันนั้นจะเริ่มถือว่าเสียงภายในห้องโดยสารเสียงดังแล้วนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่เถิดนะครับระยะทาง187 กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้จะอยู่ในช่วง100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเถิดนะครับก็เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการแวะชาร์จอีกจุดหนึ่งนะครับทั้งขาขึ้นแล้วก็ขากลับจากเชียงใหม่สำหรับรถที่ระยะทางต่ำกว่า 500 กิโลเมตร NEDC นะครับที่เถิดตอนนี้ก็มีจุดชาร์จหลักๆก็คือ Elex by EGAT ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงรวมถึง EV Station ด้วยนะครับและขากลับนะครับถ้าเราขับเลยออกมานิดนึงจะมีปั๊มบางจากเถิดนะครับมีตู้ชาร์จของ Level Charger แล้วก็ Spark นะครับแบต 50% นี้มันก็พอที่จะขับไปถึงที่จังหวัดตากนะครับก็ที่ตากเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญในการชาร์จช่วงขากลับวันนี้ก็จะทดสอบดูนะครับว่าความเร็วที่ใช้ในช่วง100-110แล้วก็มี120ในบางช่วงนะครับจะสามารถขับไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรได้หรือเปล่านะครับถ้าไปถึงก็จะไปชาร์จกับ Spark EV ที่อยู่ในปั๊มบางจากนครชุมนะครับมาถึงจังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 26% กับระยะทางที่วิ่งมา275 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง100แล้วก็110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆแล้วที่จังหวัดตากเนี่ยก็เป็นจุดที่ควรจะแวะชาร์จได้แล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือประมาณ 26% นี้สถานีชาร์จมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันจะกระจายกันอยู่ตามปั๊มน้ำมัน Big C แล้วก็ Lotus ช่วงที่จะขับออกจากจังหวัดตากเนี่ยก็จะมี EV Station เหมือนกันรวมถึงปั๊ม PT ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ในโซนตากเนี่ยถือว่ามีสถานีชาร์จอยู่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเทศกาลเนี่ยรถที่มาชาร์จก็อาจจะแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เหมาะกับการพักแล้วก็รถหลายๆคันแบตเตอรี่มันก็จะมาเหลือน้อยๆแบบนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับระยะที่เหมาะสมในการชาร์จของคันนี้นะครับก็สักประมาณเนี่ย280ถึงสัก300กิโลเมตรนิดๆนะครับแล้วแบตเตอรี่เราจะเหลือประมาณสัก 20% ชาร์จขึ้นไปให้ถึง 80% แล้วก็ขับต่อนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสมมติเดินทางระยะไกลแบบ500กิโลเมตรนะครับก็จะเหมือนกับขาที่ขับมานะครับที่ผมแวะชาร์จขึ้นไป 80% แล้วก็ขับยาวไปถึงลำปาง500กิโลเมตรนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับรถที่มีระยะทางไม่เกิน500กิโลเมตร NEDC นะครับหลังจากแบตเตอรี่ 100% แรกเนี่ยพอเราใช้ลงไปเหลือ20เราก็ชาร์จขึ้นไปทีละ80ขับต่อทีละประมาณสัก200กิโลเมตร200กว่านะครับแล้วก็แวะชาร์จสลับกันไปเหลืออีก10กิโลเมตรนะครับจะถึงสถานีชาร์จที่จังหวัดกำแพงเพชรแบตเตอรี่เราเหลือ 9% นะครับกับระยะทางที่ขับมาทั้งหมด333กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงท้ายๆเนี่ยผมดูแล้วว่าแบตมันถึงนะครับก็เลยขับความเร็ว110 120เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผมจะให้ดูที่ตรงนี้ด้านล่างนะครับจะมีการรักษาอุณหภูมิแบตเตอรี่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับที่อากาศร้อนมากๆอาจจะขึ้นไปแถว40องศาเราก็กดรักษาอุณหภูมิแบตเตอรี่ก็ได้นะครับถ้าขับกลางวันแดดร้อนๆแล้วเราขับความเร็วสูงอุณหภูมิแบตเตอรี่อาจจะสูงขึ้นมาสักหน่อยก็กดที่รักษาอุณหภูมิแบตเตอรี่คือถ้าแบตร้อนไปเนี่ยเขาก็จะคูลดาวน์นะครับให้อุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยมันเย็นลงให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมในการชาร์จนะครับเมื่อเราไปชาร์จเนี่ยมันจะได้รับกำลังไฟสูงๆได้นานๆหรือถ้าเป็นต่างประเทศที่อากาศเขาหนาวๆนะครับแบตเตอรี่เย็นเกินเนี่ยมันก็รับกำลังไฟได้ไม่ดีเขาก็ต้องอุ่นให้แบตมันมีความร้อนขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงปกติแบบนี้นะครับอุณหภูมิไม่เกิน35องศาเนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับอันนี้เผื่อว่าใครจะใช้งานตรงนี้แล้วก็ช่วงที่แบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า 20% เนี่ยเขาจะมีขึ้นมาถามเราตลอดนะครับว่าให้ใช้ฟังก์ชันตัวนี้คือภาษาไทยเขาอาจจะแปลว่ายืดอายุแบตเตอรี่แต่จริงๆมันก็คือทำให้เราขับได้ระยะทางไกลขึ้นนะครับจะจำกัดความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ปิดพวกแอมเบียนไลท์ปิดระบบระบายอากาศที่เบาะก็คือเบาะลมเย็นนั่นเองแล้วก็ระบบเบาะนวดนะครับให้มันประหยัดไฟยิ่งขึ้นแต่ที่ผมขับมานะครับทั้ง 2-3 วันเนี่ยให้แบตเหลือต่ำๆนี่ไม่เคยใช้โหมดอีโคเลยนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เราลดเหลือ 7% แล้วนะครับและถ้าลองเร่งความเร็วดูนะในโหมดคอมฟอร์ตปกติเลยนะครับจาก90เนี่ยกดคันเร่งลงไปมันก็จะตอบสนองช้าลงนิดนึงนะครับแต่สามารถเร่งความเร็วขึ้นมา110ได้ตามปกติอยู่นะครับถึงแม้จะแบตน้อยนะคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือน้อยอัตราเร่งก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอีกไม่เกิน1กิโลเมตรนะครับจะถึงสถานีชาร์จแล้วผมลองโหมดสปอร์ตนะครับตอนนี้ความเร็วประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองเร่งความเร็วนะครับโอ้โหดึงอยู่นะแบตเหลือน้อยขนาดนี้เนี่ยแรงดีอยู่นะครับคันนี้โอ้โหไม่ธรรมดานะใกล้ถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับก็เลยลองแบบเต็มที่เสียดายว่าลดเยอะไปหน่อยสรุปว่าแบตเตอรี่เราเหลือ 6% นะครับระยะทาง342กิโลเมตรที่นี่มีทั้ง Spark EV แล้วก็ Level Charger นะครับเดี๋ยวผมไปชาร์จกับ Level Charger ให้มันขึ้นมา 10% ก่อนดีกว่าแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 7% นะครับช่วงที่เราเหยียบเบรกผมว่าจะทดสอบชาร์จจาก 10 ถึง 100% ไปด้วยเลยแต่ว่ามาเสียบชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์200แอมป์เนี่ยมันจะได้แค่ประมาณ 70-80 กิโลวัตต์นะครับชาร์จให้ไม่แรงเกินไปก่อนอุณหภูมิแบตจะได้ยังไม่สูงขึ้นแล้วเดี๋ยวผมไปเสียบชาร์จกับ Spark EV ครั้งหนึ่งถ้าเราชาร์จกับตู้200แอมป์120กิโลวัตต์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ79ถึง80กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไปแค่2นาทีนิดๆเองนะครับได้แบตเตอรี่มาแล้ว 3-4% ไม่ได้ช้าเลยนะครับถ้าเราได้ชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์200แอมป์คันนี้จะรับได้ประมาณ80กิโลวัตต์ซึ่งผมว่าถ้าชาร์จกับตู้นี้เนี่ยเราจะรับ80กิโลวัตต์ได้แบบยาวๆเลยนะครับถ้าเจอตู้ว่างๆก็แวะชาร์จกับตู้นี้ก็ได้นะครับสรุปว่าตรงตู้ Spark เนี่ยมีรถมาชาร์จเพิ่มนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองชาร์จกับตู้นี้แล้วเราจะได้ลองดูกันเลยนะครับว่าเราชาร์จจากแบตเตอรี่ 10% เนี่ยมันจะได้กำลังแบบ80กิโลวัตต์
ตลอดเลยหรือเปล่านะครับช่วงที่เริ่มชาร์จตอนแรกมันจะเป็น60กิโลวัตต์ก่อนนะครับแล้วรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตู้มันก็จะปรับเป็นเนี่ยครับ78กิโลวัตต์ถ้าไม่มีรถมาชาร์จคู่กันก่อนนะครับเราก็จะได้ทดสอบไปด้วยเลยว่าเราสามารถรับกำลังไฟแบบ80กิโลวัตต์ได้ยาวๆเลยหรือเปล่านะครับคันนี้เนี่ยมันรับ80ได้จนถึง 80% นะครับเทียบกันดูระหว่างชาร์จแรงๆ116หรือ100กิโลวัตต์ตั้งแต่ต้นกับเทียบแบบ80กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ดูระยะเวลาในการชาร์จด้วยเมื่อกี้ชาร์จไปได้ 54% นะครับแล้วก็มีรถอีกคันนึงมาชาร์จคู่กันแต่ตรงนี้โล่งนะครับผมก็เลยย้ายมาชาร์จที่ตำแหน่งนี้แทนที่แบตเตอรี่ 54% เนี่ยตอนนี้ยังรับกำลังไฟได้98กิโลวัตต์นะครับบนหน้าจอรถแล้วก็ผมลองจับเวลาหน้าตู้ดูแล้วถ้าเราชาร์จกับตู้200แอมป์เราจะได้80กิโลวัตต์1นาทีเราได้แบตเพิ่ม 2% นะครับถ้าเดินทางไกลตู้200แอมป์ว่างเสียบชาร์จตู้200แอมป์ก็ได้ครับถ้าแบบชาร์จคันเดียวนะมัน80กิโลวัตต์ไม่ได้ช้านะครับแต่ถ้าต้องชาร์จ2คันคู่กันเนี่ยเหลือ40กิโลวัตต์แบบนี้ช้าถ้ามีสถานีชาร์จใกล้ๆเราก็ขยับไปชาร์จอีกจุดหนึ่งแทนนะครับขึ้นอยู่กับว่ารีบหรือไม่รีบนะครับสำหรับระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับเมื่อบรรทุกหนักแบบนี้เนี่ยด้านท้ายจะยุบลง2เซนติเมตรจากพื้นตรงนี้นะครับถึงซุ้มล้อตรงนี้74เซนส่วนด้านหน้าเนี่ย76เซนนะครับแล้วก็จากใต้ท้องบริเวณแบตถึงพื้น16เซนติเมตรนะครับใช้เวลาชาร์จจาก 54% ขึ้นมา 92% 25 นาทีนะครับพอดีผมทดสอบชาร์จดูด้วยแล้วก็ถ้ามันเกิน 80% เนี่ยมันเหลือ56กิโลวัตต์ก็เริ่มช้าแล้วแหละครับเต็มที่เราชาร์จถึง 90% ก็พออันนี้แบบเต็มที่เลยนะถ้าเกิดว่าทางข้างหน้ามันไม่ค่อยมีสถานีชาร์จนะครับเพราะว่าถ้าเราชาร์จ 90 ถึง 100% เนี่ยจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ19นาทีนะครับก็ใช้เวลานานมากเลยถ้าข้างหน้ามีสถานีชาร์จเราขับไปให้แบตมันลดเหลือน้อยก่อนค่อยชาร์จก็ใช้เวลาไม่นานยกเว้นว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยมันไม่มีสถานีชาร์จจริงๆนะครับแบตเตอรี่ 91% ที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องแวะชาร์จอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนเข้ากรุงเทพได้ลองเทียบทั้ง2แบบแล้วนะครับระหว่างชาร์จกับตู้แรงๆเลยรับได้ระดับ100กิโลวัตต์กับตู้ที่รับได้แค่80กิโลวัตต์เนี่ยใช้เวลาต่างกันไม่นานเลยยิ่งถ้าเราแวะกินข้าวนะครับชาร์จแป๊บเดียวเนี่ยมันก็แทบจะขึ้นไป 80-90% แล้วนะครับมาถึงปั๊ม PT ตรงนครสวรรค์นะครับหลังจากพ้นเลี่ยงเมืองมาตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 54% นะครับขับใช้ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาก็เลยแบตเหลือน้อยหน่อยนะครับจากจุดนี้เนี่ยควรจะมีแบตสักประมาณ 70-80% นะครับถึงจะพอที่ขับเข้าไปถึงกรุงเทพอีกประมาณ200กิโลเมตรน่าจะใช้เวลาชาร์จไม่นานมากนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด12นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 26% จาก 54 ขึ้นมา 80% เวลาก็ใกล้เคียงกับที่เราคำนวณตอนชาร์จกับตู้80กิโลวัตต์เนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็ดรอปเหลือประมาณ90กิโลวัตต์เฉลี่ยกันออกมาก็ไม่หนีกันมากนะครับสรุปว่าใช้เวลาชาร์จรวมทั้งหมดนะครับวันนี้จุดก่อนหน้านี้เนี่ยชาร์จไป48นาทีจุดนี้อีก12นาทีก็เป็น1ชั่วโมงพอดีนะครับถ้าเดินทางแบบไม่ได้รีบทำเวลาเหมือนขาไปที่เราขับไปถึงแบตเหลือน้อยๆเนี่ยคันนี้ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก1ชั่วโมงเนี่ยแหละครับรวมๆ2ครั้งสำหรับระยะทางกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับจะต้องชาร์จสัก2ครั้งถ้าขับด้วยความเร็ว120นะครับแต่ถ้าใครขับสัก80-90เนี่ยอาจจะแวะชาร์จครั้งเดียวได้นะครับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% กับระยะทางที่เราขับมา704กิโลเมตรนะครับเรียกว่าจุดสุดท้ายที่ผมเผื่อไว้เนี่ยเผื่อไว้เยอะอยู่นะครับเพราะผมเผื่อแบบว่าแบตเตอรี่ 1% จะขับได้ระยะทางประมาณ 3.3 กิโลเมตรนะครับเทียบเป็นขับแบบความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทางเลยแต่ขับจริงนะครับพอใกล้กรุงเทพในวันธรรมดาแบบนี้นะครับรถค่อนข้างเยอะเราใช้ความเร็วสูงไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่เราเหลือ 20% เลยนะครับสรุปโดยรวมสำหรับการขับคันนี้ระยะประมาณ700กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราควรแวะชาร์จสัก2ครั้งแล้วก็ใช้เวลารวมในการชาร์จมันจะอยู่ประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับให้แบตเตอรี่เหลือน้อยขนาดไหนแล้วก็ไปเจอตู้ชาร์จที่แรงขนาดไหนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่จ่ายกำลังไฟได้80กิโลวัตต์
ชาร์จครึ่งชั่วโมงมันก็สามารถไปต่อได้200กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่ 100% แรกเนี่ยเราขับได้สัก300กิโลเมตรชาร์จครึ่งชั่วโมงไปได้อีก200แวะชาร์จอีกครึ่งชั่วโมงไปได้อีก200จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราขับทางไกลกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับทดสอบ Wireless Charger จ่ายกำลังไฟได้7วัตต์สำหรับด้านหน้านะครับจะมีช่อง USB-C และ A มาอย่างละ1ช่อง USB-A จ่ายไฟได้สูงสุดประมาณ 7.5 วัตต์ส่วน USB-C จ่ายไฟได้สูงสุดที่27วัตต์พอร์ต USB-C ด้านหลังจ่ายไฟได้สูงสุด18วัตต์และ USB-A จ่ายไฟได้สูงสุด18วัตต์เหมือนกันนะครับ โดยรวมเนี่ยการจัดการพลังงานทำได้ดีเลยนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเห็นว่าใช้พลังงานไม่ได้เยอะเลยแล้วก็ระยะที่เคลมมา490กิโลเมตร NEDC เนี่ยถ้าเราใช้ความเร็ว80วิ่งได้มากกว่าระยะที่เคลมเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาเคลมมา490เนี่ยระยะที่วิ่งได้เนี่ยกับความเร็ว80มันจะใกล้เคียงกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยเรียกว่าระดับ550กิโลเมตรสบายๆเลยนะครับจริงๆแล้วความเร็ว100กับความเร็ว120เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่ากินไฟมากนะแต่พอดีว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับทำให้ระยะทางที่วิ่งได้น้อยแล้วก็ในส่วนของเรื่องการชาร์จนะครับที่เคลมสเปคมา100กิโลวัตต์ถือว่าเร็วดีเลยนะครับในเรื่องการชาร์จจริงเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงถึง116กิโลวัตต์เลยนะครับทำให้การชาร์จระหว่างเดินทางเนี่ยใช้เวลาน้อยลงแต่ถ้าเราชาร์จกำลังไฟสูงเนี่ยการระบายความร้อนเขาอาจจะทำได้ไม่ทันนะเลยมีการดรอปกำลังไฟลงนะครับแต่ถ้าเราไปชาร์จกับตู้200แอมป์ที่จะรับกำลังไฟได้80กิโลวัตต์เนี่ยเราสามารถชาร์จได้แบบยาวๆเลยนะครับจนถึงแบตเตอรี่ 80% ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับที่ผมได้คำนวณเวลาให้ดูนะครับถ้าเราชาร์จแบบ80กิโลวัตต์เนี่ยก็ใช้เวลาแค่30นาทีนะครับในการชาร์จจาก 20-80% ซึ่งมันจะเป็นช่วงในการชาร์จเวลาเดินทางไกลอยู่แล้วนะครับชาร์จเพิ่มขึ้นมา 60% เนี่ยขับต่อได้200กิโลเมตรใช้เวลา30นาทีนะครับก็เหมือนกับที่ผมได้ทดสอบให้ดูนะกรุงเทพเชียงใหม่เราแวะชาร์จแค่
19-20 นาทีเนี่ยสามารถขับได้ระยะ500 กิโลเมตรแล้วนะครับแต่อันนั้นอ่ะมันไปถึงแล้วแบตเตอรี่มันเหลือน้อยไปหน่อยถ้าเราชาร์จสัก30 นาทีก็กำลังดีเลยนะครับเรื่องสมรรถนะเนี่ยหายห่วงนะครับทดสอบบรรทุกน้ำหนักขึ้นเขาเหมือนผู้โดยสารเต็มคันไม่มีปัญหาแล้วก็กำลังเหลือเลยนะครับในการขึ้นเขารวมถึงทดสอบหยุดระหว่างขึ้นเนินชันคันนี้เขาก็เซตมาไม่ให้รถไหลถอยหลังนะครับก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่ขับขึ้นเขาครั้งแรกๆนะครับพอรถไม่ไหลถอยหลังเนี่ยมันทำให้การขับมันไม่มีความกังวลนะครับขับขึ้นเขาได้สบายๆรวมถึงการลงเขานะครับก็ใช้ระบบรีเจนให้ช่วยขณะลงเนี่ยได้ไฟกลับแล้วก็จานเบรกไม่ถึงกับร้อนมากๆเลยนะครับถ้าเราเทียบกันกับที่ผมทดสอบการใช้ Hill Descent Control ให้ดูแบบนั้นอย่าใช้กับทางที่มันเป็นทางลาดชันยาวๆนะครับไม่งั้นเบรกเราจะร้อนมากแล้วก็เกิดอันตรายได้เบาะที่ให้มาโอเคเลยนะครับมีเบาะลมเย็นมีเบาะนวดทั้งคู่หน้าเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเบาะนวดอันนี้ก็โอเคดีเลยรวมถึงเบาะเขายังสามารถพับไปต่อกับเบาะแถวที่2ทำให้มันสามารถเป็นที่นอนได้นะครับก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมสักหน่อยนะครับถ้าจะนอนแบบราบเรียบนะครับฟังก์ชันที่ให้มาก็โอเคเลยแล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บของนะครับพื้นที่เก็บของที่ให้มาเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านท้ายเก็บของลงไปด้านล่างได้ลึกเลยแหละมีลิ้นชักภายในห้องโดยสารด้วยนะครับบริเวณใต้ที่นั่งแถวที่2ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยเขาก็ใช้แอร์เป่าบริเวณผนังที่เก็บของนะครับทำให้ในช่องเนี่ยมันเย็นเราสามารถเก็บอาหารหรือเก็บน้ำไว้ได้นะครับถ้าต้องการขับทางไกลแล้วอยากให้ของที่เราเก็บไว้เย็นตรงนี้ก็ดีเลยก็จะมีในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับในบางจุดเนี่ยอย่างเช่นระบบเตือนสปีดลิมิตที่เราจอดรถแล้วก็ต้องปิดมันทุกครั้งที่ขับนะครับอย่างในเมืองไทยเนี่ยเขาก็เตือนไม่ค่อยตรงนะร้องเตือนอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็น่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์แก้ไขได้นะครับรวมถึง Apple CarPlay ที่ในคันนี้เนี่ยยังไม่มีให้มาแต่ทางแบรนด์เขาบอกว่ารถที่ส่งมอบให้ลูกค้าล็อตหลังๆเนี่ยอัปเดตในเรื่องของ Apple CarPlay มาให้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นในเวอร์ชั่นต่างประเทศนะครับเขามี Apple CarPlay ก็น่าจะไม่ต้องห่วงนะครับน่าจะมี Apple CarPlay มาให้ได้ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับซอฟต์แวร์โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ไม่ยากนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานดูจอเนี่ยในการขับถนนมืดๆเราสามารถลดแสงลงได้เยอะรวมถึงมี Head Up Display ที่ให้มาข้อมูลบน Head Up Display เนี่ยก็โชว์แบบครบเลยนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้ก็ดีเลยนะครับผมก็ชอบ Head Up Display คันนี้นะแสดงข้อมูลครบดีนะครับในส่วนของเบาะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือมันโอบรับตัวเราดีนะครับขับทางโค้งเนี่ยทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราเข้าโค้งแล้วตัวเรามันไม่สไลด์ไปเพราะว่าตัวเบาะมันโอบรับดีนะครับแต่ว่าเบาะมันจะออกไปทางแข็งๆหน่อยนะสำหรับผมนะครับนั่งนานๆเนี่ยก็รู้สึกเมื่อยเล็กน้อยนะแต่ไม่ถึงกับเมื่อยมากนะครับแล้วก็ตัวเบาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับนอนแล้วก็มีที่รองน่องด้วยนะครับทำให้นั่งได้สบายยิ่งขึ้นนะครับใช้งานคู่กับพวกโหมดพักผ่อนต่างๆโหมดแคมปิ้งนะครับก็โอเคเลยในส่วนของช่วงล่างนะครับคันนี้เขาเซตมาออกไปทางนุ่มนะครับขับในเมืองก็นุ่มดีเลยแต่มันจะมีอาการเด้งทางด้านท้ายนะถ้าเวลาขับแล้วเจอถนนที่เป็นคลื่นหรือว่าคอสะพานนะครับไฟหน้าที่ให้มาสว่างดีมากเลยนะครับรวมถึงระบบไฟสูงอัตโนมัติก็ทำได้ดีก็จะมีอาการแบบว่าผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เยอะเหมือนคันอื่นๆนะบางคันเนี่ยระบบไฟสูงอัตโนมัติผมต้องปิดไปเลยนะครับเปิดไว้แล้วมันไปส่องแยงตารถคันที่อยู่ด้านหน้านะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับในรถคันนี้ก็คือลำโพงที่ให้มาเนี่ยเสียงดีเลยนะครับถ้าเทียบกันกับรถในราคาใกล้เคียงกันนี้เนี่ยอันนี้ก็อยู่ในอันดับต้นๆเลยนะครับเสียงเบสก็ทำได้ดีนะแน่นดีเลยนะครับรวมถึงเสียงกลางเสียงแหลมทำได้ดีนะผมฟังเพลงในคันนี้เยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ขับไปจนขับกลับปกติขาขับไปเนี่ยจะต้องถ่ายรีวิวเยอะหน่อยผมจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงแต่คันนี้เนี่ยเปิดฟังเพลงตลอดทางเลยนะครับเบาะทางด้านหลังองศาของเบาะก็อยู่ในระดับที่นั่งสบายดีนะครับเท่าที่ผมไปลองนั่งดูสำหรับใครที่สนใจนะครับก็แนะนำไปลองนั่งลองขับดูนะครับว่าถูกใจหรือเปล่าในส่วนของระยะทางการชาร์จและสมรรถนะผมได้ทดสอบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องความชอบแล้วว่าลองขับแล้วเบาะมันพอดีตัวหรือเปล่าช่วงล่างถูกใจหรือเปล่านะครับขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ